รหัสลับดวงเศรษฐีกับเลขท้ายบัตรประชาชนปริศนาแห่งตัวเลขและรหัสลิขิตชีวิตพวกเราเคยสงสัยกันบ้างไหมว่าทำไมบางคนถึงได้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดในขณะที่บางคนขยันแทบตายแต่กลับเหมือนพายเรือในอ่างไม่ไปถึงไหนเสียทีโบราณท่านว่าดวงชะตาคนเรามันมีรหัสลับซ่อนอยู่และในยุคสมัยนี้รหัสที่แม่นยำที่สุดอย่างหนึ่งก็คือเลขท้ายบัตรประชาชนนี่แหละจ้ะเพราะมันเป็นเลขเฉพาะเจาะจงที่ระบุตัวตนของเราอย่างชัดเจนไม่ซ้ำกับใครเหมือนเป็นรหัสผ่านเข้าสู่คลังสมบัติส่วนบุคคลที่เบื้องบนท่านจัดสรรมาให้แล้วยายจะบอกให้ว่าตัวเลขแต่ละตัวมันมีความหมายมีพลังงานและมีกุศโลบายซ่อนอยู่ข้างในนั้นอย่างมหาศาลถ้าเรามองเข้าไปในตัวเลขเหล่านั้นเราจะเห็นเส้นทางชีวิตที่ถูกขีดเขียนไว้ล่วงหน้าแต่ก็นั่นแหละนะลูกหลานเอ๋ยความหมายของตัวเลขไม่ได้มีไว้เพื่อให้เรายอมจำนนต่อโชคชะตาแต่มันมีไว้เพื่อให้เรารู้จักตัวเองรู้จุดแข็งที่จะส่งเสริมให้รวยและรู้จุดอ่อนที่จะฉุดรั้งเราไว้วันนี้ยายจะขอเริ่มจากเลขที่เป็นเบอร์หนึ่งในทุกความหมายนั่นก็คือเลขหนึ่งนั่นเองจ้ะคนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขหนึ่งเนี่ยโบราณท่านเปรียบเสมือนพระอาทิตย์ที่ส่องแสงเจิดจ้ากลางท้องฟ้าพลังของเลขหนึ่งคือพลังแห่งความเป็นผู้นำความหยิ่งทะนงและการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆใครที่มีเลขนี้ติดตัวมักจะมีนิสัยที่ยอมคนยากมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากและที่สำคัญคือมักจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักยายอยากบอกว่าคนเลขหนึ่งเนี่ยดวงเศรษฐีของเขาไม่ได้มาจากการรอโชคลาภลอยๆแต่มันมาจากการบุกเบิกจ้ะคนเลขหนึ่งมักจะได้รับมอบหมายงานที่ยากลำบากหรืองานที่คนอื่นทำไม่ได้เสมอนั่นก็เพราะพลังงานในตัวคุณมันดึงดูดความท้าทายเข้ามาแต่เชื่อไหมว่าในความเหนื่อยยากนั่นแหละคือทางแห่งความรวยยิ่งคุณแก้ปัญหาได้มากเท่าไหร่เงินทองก็ยิ่งหลั่งไหลเข้ามามากเท่านั้นแต่กุศโลบายที่ซ่อนอยู่สำหรับคนเลขหนึ่งที่มักจะพลาดโอกาสรวยก็คือความใจร้อนและทิฐิจ้ะบางครั้งที่เรารู้สึกว่าเราเก่งที่สุดเราทำได้คนเดียวมันกลายเป็นกำแพงที่กั้นไม่ให้คนอื่นเข้ามาช่วยเหลือหรือกั้นไม่ให้เรามองเห็นโอกาสใหม่ๆที่มาจากคนรอบข้างถ้าอยากเป็นเศรษฐีจากเลขหนึ่งคุณต้องรู้จักการให้แสงเหมือนพระอาทิตย์ที่ส่องแสงเพื่อตัวเองแต่ส่องแสงเพื่อให้ผู้อื่นเติบโตการเป็นผู้นำที่ครองใจคนได้นั่นแหละคือรหัสลับที่จะเปลี่ยนจากคนทำงานหนักให้กลายเป็นเจ้าคนนายคนอย่างแท้จริงและที่สำคัญนะลูกหลานยายสังเกตมาหลายคนแล้วคนเลขหนึ่งเนี่ยถ้าทำธุรกิจเกี่ยวกับนวัตกรรมการศึกษาหรืออะไรที่เป็นการนำร่องคนอื่นจะรวยเร็วรวยแรงเป็นพิเศษเพราะมันถูกโฉลกกับธาตุไฟในตัวแต่ความลับอีกอย่างที่ยายอยากจะเตือนไว้สำหรับคนเลขหนึ่งก็คือเรื่องของอารมณ์ที่มักจะปะทุขึ้นมาง่ายๆเหมือนแดดตอนเที่ยงวันความโกรธความโมโหเนี่ยมันคือตัวเผาผลาญทรัพย์อย่างดีเลยนะจ๊ะเวลาจะตัดสินใจเรื่องเงินเรื่องทองในขณะที่ใจยังร้อนรุ่มเนี่ยยายขอให้หยุดไว้ก่อนไปหาน้ำเย็นๆมาลูบหน้าลูบตาซิหน่อยแล้วค่อยกลับมาคิดใหม่เพราะความมั่งคั่งของเลขหนึ่งนั้นมาจากความสง่างามและความรอบคอบไม่ใช่ความมุทะลุจ้ะลองสำรวจตัวเองดูซิว่าตอนนี้เราใช้พลังของเลขหนึ่งในทางที่ถูกหรือยังเรากำลังแบกโลกทั้งใบไว้คนเดียวจนหลังแอ่นหรือเรากำลังใช้วิสัยทัศน์ที่กว้างไกลเพื่อนำพาตัวเองและบริวารไปสู่ความสำเร็จถ้าเราปรับจุดนี้ได้นะลูกหลานเอ๋ยยายรับรองว่ารหัสลับดวงเศรษฐีในเลขหนึ่งของคุณจะเปิดออกอย่างแน่นอนแต่ก็นั่นแหละพลังแห่งพระอาทิตย์ที่ร้อนแรงบางครั้งก็ต้องการความนุ่มนวลเข้ามาคานอำนาจไว้บ้างซึ่งมันจะไปสัมพันธ์กับคนที่มีเลขถัดไปนั่นก็คือเลข2ที่มีความลับเรื่องความมั่งคั่งที่แตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะจ้ะเห็นไหมจ๊ะว่าพอพูดถึงเลขหนึ่งที่แข็งแกร่งแล้วร้อนแรงไปแล้วทีนี้เราลองมามองดูเลขที่อยู่คู่กันอย่างเลข2บ้างคนที่เลขท้ายบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข2เนี่ยยายบอกเลยว่าคุณคืออัญมณีในความมืดพลังของเลข2คือพลังของพระจันทร์จ้ะ
มันเป็นเรื่องของความนุ่มนวลการเจรจาศิลปะและที่สำคัญที่สุดคือเมตตามหานิยมลูกหลานเอ๋ยคนเลข2เนี่ยดวงเศรษฐีเขาไม่ได้มาจากการไปรบราฆ่าฟันหรือการไปแข่งขันกับใครอย่างดุเดือดนะแต่มันมาจากสายสัมพันธ์จ้ะคนเลข2มีพรสวรรค์อย่างหนึ่งที่คนเลขอื่นไม่มีนั่นคือการทำให้คนรักและเอ็นดูการพูดจาที่อ่อนหวานแต่มั่นคงจะนำพาโชคลาภมาให้เสมอยายเคยเห็นมาเยอะละคนที่มีเลข2เนี่ยมักจะได้โชคได้ลาภมาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ไม่ขาดสายแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับคนเลข2ก็คือความโลเลและการเกรงใจคนจนตัวเองเดือดร้อนกุศโลบายที่โบราณท่านสอนไว้สำหรับคนเลข2คือคุณต้องรู้จักใช้ความนุ่มนวล นั้นให้เป็นอาวุธไม่ใช่ให้มันเป็นจุดอ่อนความรวยของคนเลข2จะมาจากการเป็นนักประสาน10ทิศการทำงานที่เกี่ยวข้องกับบริการการต่างประเทศหรือความสวยความงามจะถูกโฉลกมากเป็นพิเศษเพราะมันเป็นการใช้พลังแห่งจันทราที่ส่งผลต่ออารมณ์และความรู้สึกของผู้คนอยากจะขยี้ประเด็นเรื่องความลับของน้ำใจสำหรับคนเลข2สักหน่อยหลายคนคิดว่าการทำดีกับทุกคนคือทางสู่ความสำเร็จแต่จริงๆแล้วรหัสลับดวงเศรษฐีของคนเลข2คือการเลือกที่รักมักที่ชังในทางที่ถูกหมายความว่าคุณต้องรู้จักคัดกรองคนที่จะเข้ามาในชีวิตใครที่นำพาแต่ความเดือดร้อนหรือมาสู่พลังงานเราคุณต้องกล้าที่จะปฏิเสธด้วยรอยยิ้มพลังของเลข2จะมั่งคั่งที่สุดเมื่ออยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ดีและคนที่มีคุณภาพหากใครที่มีเลข2แล้วยังรู้สึกว่าชีวิตยังติดขัดเรื่องเงินให้ลองสำรวจคำพูดคำจาของตัวเองดูจ้ะว่าเราพูดในเชิงสร้างสรรค์หรือพูดเพื่อทำลายพลังตัวเองการบ่นว่ายากการบอกว่าไม่มีมันคือการปิดประตูทางไหลของเงินสำหรับคนเลข2อย่างรุนแรงที่สุดเพราะพลังงานของคุณไวต่อความรู้สึกมากถ้าคุณทำใจให้เบิกบานเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญเงินทองมันจะไหลมาเองตามธรรมชาติอย่างน่าอัศจรรย์ใจอีกเรื่องที่ยายอยากจะฝากไว้คือคนเลข2มักจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะจ๊ะถ้าคุณรู้สึกว่าการลงทุนตรงนี้มันแปลกๆหรือคนคนนี้ไม่น่าไว้วางใจให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองไว้ก่อนเพราะนั่นคือเสียงจากสวรรค์ที่คอยเตือนภัยให้คุณความมั่งคั่งของเลข2มักจะมาแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่ยั่งยืนเหมือนน้ำซึมบ่อทรายที่ไม่เคยขอดแห้งแต่อย่างว่าล่ะจ้ะความนุ่มนวลแบบเลข2บางทีมันก็อาจจะดูเฉื่อยชาไปนิดในสายตาของคนที่ทำอะไรว่องไวหรือบางครั้งอาจจะถูกมองว่าขาดความกล้าหาญซึ่งมันช่างตรงกันข้ามกับเลขถัดไปที่ยายกำลังจะเล่าให้ฟังเลขนี้คือเลขที่เปี่ยมไปด้วยพลังงานแห่งการต่อสู้และความรวดเร็วจนบางทีความมั่งคั่งก็วิ่งเข้ามาหาอย่างกระทันหันจนตั้งตัวไม่ติดเลยทีเดียวเชียวล่ะลูกหลานเอ๋ยพลังแห่งการฝ่าฟันและชัยชนะของนักสู้ผู้มั่งคั่งถ้าเลข1คือผู้นำที่ยืนสง่าอยู่บนยอดเขาเลข2คือความนุ่มนวลของสายน้ำที่โอบอุ้มผู้คนคนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข3ก็เปรียบเสมือนขุนพลผู้กล้าที่ถือดาบอาสาออกรบอย่างไม่เกรงกลัวสิ่งใดจ้ะในตำราโบราณท่านว่าเลข3คือดาวอังคารดาวแห่งการต่อสู้พลังงานความขยันและความว่องไวใครที่มีเลขนี้ติดตัวยายบอกเลยว่าชีวิตคุณจะไม่มีคำว่านั่งกินนอนกินได้มาง่ายๆหรอกนะลูกนะแต่มันมีเหตุผลที่ลึกซึ้งกว่านั้นคนเลข3เนี่ยดวงเศรษฐีของเขาเกิดจากหยาดเหงื่อและแรงกายเป็นหลักจ้ะยายไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปทำงานแบกหามให้เหนื่อยยากไปตลอดชีวิตนะลูกนะแต่รหัสลับของคนเลข3คือยิ่งคุณขยันยิ่งคุณขยับเงินทองจะยิ่งวิ่งเข้าหาพลังของเลข3คือพลังแห่งการขับเคลื่อนถ้าวันไหนคุณอยู่นิ่งๆเฉื่อยชาหรือปล่อยให้วันเวลาผ่านไปโดยไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันพลังโชคลาภของคุณจะมอดดับลงทันทีเหมือนเครื่องจักรที่ไม่ได้หยอดน้ำมันนั่นแหละจ้ะกุลโสบายที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของคนเลข3คือความลำบากก่อนสบายหลัง
หลายคนอาจจะน้อยใจว่าทำไมฉันต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นทำไมเพื่อนคนนั้นได้มรดกแต่ทำไมฉันต้องสร้างเองทุกอย่างยายอยากจะบอกให้เจ้าภูมิใจเถอะลูกพลังของเลข3คือการสร้างอาณาจักรด้วยมือตนเองความรวยที่เกิดจากการต่อสู้แบบนี้มันจะยั่งยืนและแข็งแกร่งกว่าใครเพื่อนเพราะคุณมีทักษะมีประสบการณ์และมีใจที่แกร่งดังเพชรเลยลูกแต่จุดที่ต้องระวังที่สุดสำหรับคนเลข3ที่อยากรวยคือความใจร้อนและการตัดสินใจด้วยอารมณ์จ้ะพลังดาวอังคารมันรุนแรงบางทีเห็นโอกาสปุ๊บก็กระโจนใส่ปั๊บโดยไม่ดูหน้าดูหลังหรือบางทีก็ใจใหญ่ใจถึงใครขอยืมเงินก็ให้ใครมาชวนลงทุนที่ดูเสี่ยงก็เอาด้วยเพราะอยากได้เร็วๆนี่แหละคือหลุมพรางที่จะทำให้เงินที่หามาด้วยความเหนื่อยยากปลิวหายไปในพริบตาโบราณท่านจึงสอนว่าคนเลข3ต้องมีสติเป็นเครื่องกำกับดาบในมือถ้าคุณใช้ความขยันควบคู่ไปกับการวางแผนที่รอบคอบยายรับรองว่าตำแหน่งเศรษฐีอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมจ้ะอาชีพที่ถูกโฉลกกับคนเลข3มักจะเป็นงานที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะทางงานที่ต้องมีการแข่งขันงานช่างงานที่ต้องออกแรงหรือแม้แต่งานที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงและการตัดสินใจที่รวดเร็วยิ่งงานไหนที่คนอื่นบอกว่ายากคนอื่นถอดใจไปแล้วแต่คนเลข3ยังเดินหน้าต่อนั่นแหละคือบ่อเงินบ่อทองของคุณเลยแหละลูกหลานเอ๋ยอีกอย่างหนึ่งที่ยายอยากจะกระซิบคือเรื่องของบารมีคนเลข3มักจะเป็นคนพูดตรงไปตรงมาบางทีก็ขวานผ่าซากจนคนรอบข้างตกใจการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนต้องอาศัยบริวารด้วยนะจ๊ะลองปรับคำพูดให้ซอฟต์ลงนิดนึงใช้ความขยันเป็นตัวอย่างให้ลูกน้องเห็นแล้วใช้ใจซื้อใจคนถ้าทำได้แบบนี้จากขุนพลเจ้าสำราญจะกลายเป็นแม่ทัพผู้มั่งคั่งที่ใครๆก็อยากร่วมงานด้วยคนเลข3มักจะมีพลังชีวิตเยอะมากนะลูกนะบางทีนอนนิดเดียวก็ตื่นมาทำงานต่อได้แล้วพลังเหลือล้นแบบนี้แหละที่เป็นอาวุธลับในการสะสมทรัพย์แต่ก็นั่นแหละพลังที่พลุ่งพล่านบางครั้งมันก็ต้องการสื่อสารที่ชาญฉลาดเข้ามาช่วยเจรจาเพื่อเปลี่ยนแรงกายให้เป็นกำไรที่มหาศาลซึ่งรหัสลับนี้มันดันไปซ่อนอยู่ในตัวเลขถัดไปที่ยายกำลังจะเล่าให้ฟังนี่แหละเป็นเลขแห่งปัญญาและการสื่อสารที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบให้มาอยู่ในกำมือได้เลยทีเชียวล่ะพลังแห่งปัญญาและวาทศิลป์เปลี่ยนโลกเป็นทรัพย์ผลจากพลังนักสู้ของเลข3มาแล้วทีนี้เรามาดูเลขที่เป็นเจ้าแห่งการเจรจาและสติปัญญากันบ้างใครที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลข4ฟังยายให้ดีๆนะลูกนะคุณคือนักปราชญ์ผู้มีกินมีใช้ไม่รู้จบพลังของเลข4คือพลังของดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสารการติดต่อการค้าขายและความฉลาดหลักแหลมในเชิงธุรกิจคนเลข4เนี่ยดวงเศรษฐีไม่ได้อยู่ที่แรงกายแต่อยู่ที่สมองและปากจ้ะโบราณท่านว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโทคำนี้ใช้กับคนเลข4ได้ดีที่สุดความรวยของคุณจะมาจากความสามารถในการถ่ายทอดความคิดการเจรจาต่อรองหรือการเป็นตัวกลางที่ทำให้เกิดประโยชน์กับทุกฝ่ายยายจะบอกให้ว่าคนเลข4เนี่ยถ้าใช้ปากเป็นสามารถเสกเงินจากอากาศได้เลยนะลูกนะรหัสลับดวงเศรษฐีของคนเลข4คือข้อมูลคือขุมทรัพย์คุณมักจะเป็นคนรอบรู้ชอบหาความรู้ใหม่ๆและทันต่อเหตุการณ์เสมอความได้เปรียบตรงนี้แหละที่ทำให้คุณมองเห็นโอกาสทางการเงินก่อนคนอื่นในขณะที่คนอื่นเห็นแค่ปัญหาคนเลข4จะมองเห็นช่องว่างทางการตลาดและสามารถนำเสนอทางออกที่ทำเงินได้อย่างน่าทึ่งแต่กุศโลบายที่แฝงมากับเลข4คือความไม่นิ่งและความคิดที่ไวเกินไปบางทีคนเลข4จับจดจะลูกหลานเอ๋ยสนใจเรื่องนั้นทีเรื่องนี้ทีพอทำไปได้นิดนึงเห็นอย่างอื่นน่าสนใจกว่าก็ทิ้งอันเก่าไปทำอันใหม่ความมั่งคั่งเลยไม่เกาะกลุ่มเป็นชิ้นเป็นอันเสียที
ยายจะบอกว่าความฉลาดน่ะดีแล้วแต่ต้องมีความอดทนและสม่ำเสมอเข้ามาประกอบด้วยถ้าคุณสามารถโฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนเชี่ยวชาญแล้วใช้ทักษะการสื่อสารของคุณขยายผลออกไปเงินทองมันจะไหลมาเทมาเหมือนน้ำป่าไหลหลากเลยทีเดียวที่สำคัญนะลูกคนเลข4ต้องระวังเรื่องคำพูดที่อาจจะกลับมาทำร้ายตัวเองพลังของดาวพุธถ้าใช้ในทางที่ผิดเช่นการพูดปดการพูดส่อเสียดหรือการใช้ความฉลาดเอาเปรียบคนอื่นพลังแห่งโชคลาภจะหันหลังกลับทันทีคนเลข4ที่รวยจริงและรวยทนคือคนที่ใช้ความสัตย์จริงควบคู่ไปกับความฉลาดการสร้างความน่าเชื่อถือคือสินทรัพย์ที่แพงที่สุดของคุณนะลูกหลานงานที่เหมาะกับคนเลข4คืออะไรล่ะก็คืองานขายงานประชาสัมพันธ์นักเขียนครูบาอาจารย์ที่ปรึกษาหรือนักธุรกิจที่ต้องมีการเจรจาอยู่ตลอดเวลายิ่งคุณได้พูดยิ่งคุณได้เขียนหรือยิ่งคุณได้เชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกันพลังงานความรวยของคุณจะยิ่งทำงานหนักขึ้นแล้วยายจะบอกเคล็ดลับให้อีกอย่างนะลูกคนเลข4เนี่ยถ้ามีโอกาสได้ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศหรือการติดต่อสื่อสารทางไกลจะดีมากเพราะพลังของดาวพุธมันกว้างไกลไร้พรมแดนลองสังเกตตัวเองดูนะลูกว่าวันนี้เราใช้พรสวรรค์จากปากของเราไปในทางไหนเราใช้บ่นโชคชะตาหรือเราใช้สร้างโอกาสถ้าเราปรับการสื่อสารให้เป็นไปในเชิงบวกและรู้จักเก็บข้อมูลมาวิเคราะห์เพื่อหาจังหวะการลงทุนที่เหมาะสมคุณจะเป็นเศรษฐีที่ใช้ชีวิตได้สบายที่สุดเพราะคุณไม่ได้รวยเพราะแรงแต่คุณรวยเพราะกึ๋นนั่นเองแต่เจ้าความฉลาดของเลข4เนี่ยบางทีมันก็ต้องการความนิ่งสงบและความลึกซึ้งในเชิงธรรมะหรือความถูกต้องดีงามเข้ามาประคับประคองนะลูกนะเพื่อไม่ให้มันกลายเป็นความฉลาดแกมโกงซึ่งเลขถัดไปที่จะเป็นรหัสลับเศรษฐีตัวจริงในแง่ของความมั่นคงและศีลธรรมนั้นมีความลึกซึ้งยิ่งกว่าที่หลายคนจะจินตนาการได้เสียอีกขุมทรัพย์แห่งความดีและบารมีของนักปราชญ์ลูกหลานเอ๋ยคนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข5ในทางโหราศาสตร์ไทยเราถือว่าเป็นตัวแทนของดาวพฤหัสบดีจ้ะซึ่งดาวดวงนี้คือดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์หรือดาวแห่งคุณงามความดีและปัญญาคนเลข5นี้แหละคือผู้ที่ถูกลิขิตมาให้เป็นที่พึ่งของผู้อื่นดวงเศรษฐีของคนเลข5ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยหรือการเสี่ยงดวงแบบลอยๆนะลูกแต่มันมาจากความไว้วางใจที่คนอื่นมีต่อตัวคุณจ้ะรหัสลับดวงเศรษฐีของคนเลข5คือธรรมะจัดสรรยายไม่ได้บอกให้หนูไปบวชเพื่อจะรวยนะแต่กุศโลบายที่แฝงอยู่คือคนเลข5มักจะเป็นคนมีหลักการมีเหตุผลและมีความยุติธรรมเมื่อคุณทำธุรกิจหรือทำงานอะไรก็ตามความซื่อสัตย์สุจริตของคุณนั่นแหละที่จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดทรัพย์มหาศาลเพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและการคดโกงคนที่ไว้ใจได้คือของหายากและนั่นคือมูลค่าที่คุณมีเหนือกว่าคนอื่นจ้ะยายจะขยี้ประเด็นเรื่องความรู้ให้ฟังเพิ่มคนเลข5เนี่ยถ้าไม่อยากจนต้องไม่หยุดเรียนรู้จ้ะความมั่งคั่งของคุณจะแปรผันตามความเชี่ยวชาญที่คุณมียิ่งคุณรู้ลึกรู้จริงจนสามารถสอนคนอื่นได้หรือเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นได้เงินทองจะไหลมาเองแบบไม่ต้องออกไปวิ่งไล่หาอาชีพที่ถูกโฉลกกับคนเลข5คือแพทย์ผู้พิพากษาครูบาอาจารย์ที่ปรึกษาการเงินหรือนักวิชาการยิ่งคุณใช้ความรู้แก้ปัญหาให้ผู้คนบารมีของคุณจะเพิ่มขึ้นและบารมีนี้แหละลูกที่มันจะเปลี่ยนเป็นโภคทรัพย์ในอนาคตแต่สิ่งที่ยายอยากเตือนคนเลข5ให้ระวังคือความดื้อเงียบและการยึดติดกับตำราจนเกินไปบางครั้งโลกมันหมุนไวลูกหลานเอ๋ยความรู้เดิมที่มีอาจจะใช้ไม่ได้กับยุคสมัยใหม่ถ้าคนเลข5ยึดมั่นแต่ความถูกผิดจนไม่ยอมปรับตัวคุณอาจจะกลายเป็นคนเก่งที่ยากจนได้กุศโลบายของโบราณท่านสอนว่าคนฉลาดต้องรู้จักวางตัวให้เป็นน้ำไม่เต็มแก้วถ้าคุณเอาความดีที่มีอยู่เดิมไปผสมผสานกับเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆหนูจะรวยแบบฉุดไม่อยู่เลยทีเดียว
อีกเรื่องที่สำคัญคือความใจอ่อน คนเลข5มักจะแพ้ทางคนยากคนจนหรือคนที่ดูน่าสงสารใครมาขอความช่วยเหลือก็มักจะให้จนตัวเองลำบากรหัสลับดวงเศรษฐีของคนคือต้องรู้จักการให้ที่สร้างปัญญาไม่ใช่การให้ที่สร้างภาระนะลูกอยากให้หนูใช้สติพิจารณาให้ดีก่อนจะยื่นมือไปช่วยใครเพราะเงินทุกบาทของคุณมีค่าและควรจะถูกใช้ไปในการสร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมคนที่มีเลข5นั้นมักจะมีโชคจากผู้ใหญ่เอ็นดูนะจ๊ะไปไหนมาไหนมักจะมีคนเมตตาแต่จำไว้ว่าเมตตานั้นจะคงอยู่ก็ต่อเมื่อคุณรักษาศีลและสัตย์พลังของดาวพฤหัสจะคุ้มครองคนที่อยู่ในศีลธรรมเสมอถ้าหนูรักษาความสว่างไสวในใจนี้ไว้ได้ทรัพย์สมบัติที่สะสมมาจะมั่นคงและยืนยาวกว่าเลขไหนๆเลยเชียวล่ะแต่ลูกหลานเอ๋ยความนิ่งสงบและเป็นวิชาการของเลข5บางทีมันก็ดูจืดชืดไปนิดสำหรับโลกที่ต้องการความหวือหวาและความสวยงามซึ่งตรงนี้แหละที่เลขถัดไปเขามีเต็มเปี่ยมเลยเลขที่เปี่ยมไปด้วยสุนทรียภาพและเสน่ห์ที่ล้นเหลือจนสามารถเสกเงินทองจากการสร้างความสุขให้กับผู้คนได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจเลยมนต์ขลังแห่งความสุขและศิลปะการดึงดูดทรัพย์มาถึงเลขที่ยายว่ามีเสน่ห์ที่สุดในบรรดาตัวเลขทั้งหมดแล้วนะลูกใครที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข6เตรียมตัวยิ้มกว้างๆได้เลยพลังของเลข6คือพลังของดาวศุกร์จ้ะเป็นดาวแห่งความรักศิลปะความสวยความงามและที่สำคัญที่สุดคือโภคทรัพย์ในตำราโหราศาสตร์ท่านว่าเลข6คือเลขของเศรษฐีเจ้าสำราญเลยนะลูกนะรหัสลับดวงเศรษฐีของคนเลข5เมื่อครู่คือปัญญาแต่ของคนเลข6คืออารมณ์และสุนทรียภาพจ้ะความรวยของคุณไม่ได้มาจากความเคร่งเครียดหรือการหามรุ่งหามค่ำทำแต่งานแต่มาจากความรื่นรมย์ยิ่งคุณทำให้คนรอบข้างมีความสุขยิ่งคุณทำให้โลกใบนี้สวยงามเงินทองจะยิ่งวิ่งเข้าหาคุณเหมือนผึ้งที่รุมตอมเกสรดอกไม้คนเลข6มีพรสวรรค์ในการเนรมิตสิ่งธรรมดาให้ดูมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาได้อย่างประหลาดยายจะบอกเคล็ดลับให้คนเลข6เนี่ยถ้าอยากรวยห้ามทำหน้าบูดหน้าบึ้งเด็ดขาดเพราะใบหน้าที่ยิ้มแย้มและบุคลิกที่ดูดีคือหน้าร้านของคุณความมั่งคั่งของคุณมักจะสัมพันธ์กับความงามงานศิลปะแฟชั่นอาหารเลิศรสหรือธุรกิจความบันเทิงทุกอย่างที่ทำให้ผู้คนรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขนั่นแหละคือบ่อเงินบ่อทองของคุณรหัสลับของหนูคือการสร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจจ้ะกุศโลบายที่แฝงอยู่ในเลข6คือเรื่องการบริหารกิเลสจ้ะคนเลข6ชอบของสวยของงามชอบความสะดวกสบายมักจะมีรสนิยมสูงซึ่งบางครั้งถ้าคุมไม่อยู่มันจะกลายเป็นรายจ่ายที่มากกว่ารายรับโบราณถึงเตือนว่าอย่าหลงในรูปรสกลิ่นเสียงจนเกินตัวคนเลข6ที่จะรวยเป็นมหาเศรษฐีได้จริงๆคือคนที่รู้จักเปลี่ยนกิเลสของคนอื่นให้เป็นรายได้ของตัวเองแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องรู้จักเก็บออมเงินทองที่หามาได้ไม่ใช่ได้มาแสนหมดไปล้านเพื่อหน้าตาทางสังคมคนเลข6มักจะมีวาทศิลป์ที่ดีไม่แพ้เลข4นะลูกแต่จะต่างกันตรงที่เลข4พูดเพื่อหาเหตุผลส่วนเลข6พูดเพื่อสร้างความรู้สึกจ้ะการเจรจาพาทีของหนูจะนุ่มนวลชวนฟังและทำให้คนเคลิ้มตามได้ง่ายนี่คืออาวุธลับที่ใช้ปิดการขายหรือดีลธุรกิจใหญ่ๆได้อย่างไม่ยากเย็นอยากให้หนูใช้เสน่ห์ตรงนี้ให้ถูกที่ถูกทางอย่าใช้เพื่อหลอกล่อแต่จงใช้เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆอาชีพที่ถูกโฉลกกับคนเลข6ก็อย่างที่ยายบอกไปแล้วอะไรก็ตามที่เป็นความสวยความงามของแต่งบ้านสถาปนิกดารานักร้องหรือแม้แต่นักการธนาคารที่ต้องดูแลความมั่งคั่งของคนอื่นเพราะคนเลข6เข้าใจเรื่องมูลค่าของเงินเป็นอย่างดีคุณรู้ว่าเงินควรจะทำงานอย่างไรเพื่อเกิดผลลัพธ์ที่งดงามที่สุดแต่อย่าประมาทไปนะลูก
พลังของดาวศุกร์บางครั้งก็ทำให้เราเผลอไผลไปกับความสุขชั่วคราวจนลืมสร้างรากฐานที่มั่นคงความรวยของเลข 6 จะยั่งยืนได้ก็ต่อเมื่อหนูรู้จักเอาความสุขนั้นมาเปลี่ยนเป็นทุนเพื่อต่อยอดธุรกิจในระยะยาวลองสำรวจดูซิว่าตอนนี้เรากำลังใช้เสน่ห์ของเราสร้างทรัพย์หรือเรากำลังใช้ทรัพย์เพื่อสร้างแค่เสน่ห์เพียงอย่างเดียวและที่ยายอยากจะฝากไว้เป็นจุดสุดท้ายสำหรับคนเลข 6 คือเรื่องของความรักมักจะมีอิทธิพลต่อดวงการเงินของหนูมากถ้าความรักดีการเงินจะรุ่งโรจน์แต่ถ้าความรักมีปัญหาเงินทองมักจะรั่วไหลไปตามอารมณ์ที่แปรปรวนดังนั้นการเลือกคู่ครองหรือหุ้นส่วนชีวิตจึงเป็นรหัสลับที่สำคัญมากๆสำหรับคนเลข 6จ้ะเห็นไหมลูกว่าความอ่อนหวานและความสุนทรีมันสร้างความมั่งคั่งได้ขนาดไหนแต่มันช่างต่างกับเลขถัดไปที่ยายจะเล่าให้ฟังอย่างสิ้นเชิงเลขนี้คือเลขแห่งความอดทนความหนักแน่นและการรอคอยที่ยาวนานกว่าจะถึงวันแห่งชัยชนะเป็นเลขที่หลายคนกลัวแต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าสมบัติมหาศาลมักจะซ่อนอยู่ใต้ความเหนื่อยยากของเลขนี้เองกุญแจแห่งความเพียรและสมบัติจากแผ่นดินมาถึงเลขที่หลายคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกกังวลใจหรือบางคนถึงขั้นถอนหายใจทิ้งนั่นก็คือเลข 7 นั่นเองจ้ะใครที่มีเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข 7 ฟังยายให้ดีๆนะลูกนะอย่าเพิ่งไปเชื่อคำใครที่บอกว่าเลขนี้เป็นเลขแห่งความทุกข์ระทมเพียงอย่างเดียวในตำราโบราณที่ยายเล่าเรียนมาเลข 7 คือดาวเสาร์จ้ะท่านเป็นดาวแห่งความอดทนความหนักแน่นและเป็นเจ้าแห่งการเวลารหัสลับดวงเศรษฐีของคนเลข 7ไม่ได้มาแบบฉาบฉวยหรือรวยข้ามคืนเหมือนเลขอื่นแต่มันคือความมั่งคั่งที่ยั่งยืนเหมือนขุนเขาคนเลข 7เนี่ยยายต้องยอมรับตรงๆว่าหนูอาจจะรู้สึกว่าชีวิตตัวเองทำไมมันเหนื่อยจังทำไมต้องแบกภาระมากกว่าคนอื่นหรือทำไมสิ่งที่หวังไว้มันถึงมาช้าเหลือเกินกุศโลบายที่แฝงอยู่ในเลข 7คือการบ่มเพาะจะเหมือนการปลูกไม้ยืนต้นที่ต้องรอเวลาหลาย10 ปีกว่าจะเป็นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาคนเลข 7คือกลุ่มคนที่จะรวยตอนอายุมากขึ้นหรือรวยจากการสะสมทีละเล็กทีละน้อยความสำเร็จของคุณมันถูกสร้างขึ้นจากความผิดพลาดและการเรียนรู้ที่เข้มข้นรหัสลับดวงเศรษฐีของหนูคืออสังหาริมทรัพย์และแผ่นดินจากลูกหลานคนเลข 7มีวาสนาทางด้านที่ดินงานก่อสร้างเกษตรกรรมหรืออะไรก็ตามที่ต้องใช้ระยะเวลาในการรอคอยยิ่งหนูอดทนได้มากเท่าไหร่รางวัลที่เบื้องบนจัดสรรไว้ให้จะยิ่งใหญ่โตมโหฬารเท่านั้นยายเคยเห็นมาเยอะแล้วคนเลข 7ที่ตอนหนุ่มตอนสาวลำบากแทบขาดใจแต่พอเข้าช่วงวัยกลางคนกลับกลายเป็นเจ้าของที่ดินเป็นเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์ที่กินค่าน้ำค่าท่ากินค่าเช่าไปจนแก่ตายแบบสบายใจแต่จุดที่ยายอยากจะเตือนและขยี้ให้เห็นภาพชัดๆคือทัศนคติจากคนเลข 7ความทุกข์ของหนูไม่ได้มาจากคนอื่นหรอกแต่มันมาจากความคิดที่วนเวียนอยู่กับความเหนื่อยยากถ้าหนูเปลี่ยนมุมมองว่าความเหนื่อยคือการลงทุนและความช้าคือความชัวร์ใจหนูจะเบาลงเยอะพลังของดาวเสาร์ชอบคนใจนิ่งจ้ะยิ่งหนูนิ่งยิ่งหนูวางแผนระยะยาวเก่งเงินทองมันจะไหลมาหาหนูเองในรูปแบบของทรัพย์สินที่มั่นคงไม่ใช่เงินที่มาไวไปไวอาชีพที่ถูกโฉลกกับคนเลข 7นอกจากเรื่องที่ดินแล้วงานที่ต้องใช้ความละเอียดสูงงานวิจัยงานวางแผนโครงสร้างหรือแม้แต่ธุรกิจที่เกี่ยวกับของเก่าของสะสมหรือการรีโนเวทสิ่งของให้กลับมามีมูลค่าใหม่ก็เป็นทางรวยของหนูทั้งนั้นเพราะหนูมีความสามารถในการมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่คนอื่นมองข้ามหรือสิ่งที่คนอื่นทิ้งไปแล้วสิ่งที่ยายอยากให้คนเลข 7ระวังมากที่สุดคือความเครียดและการเก็บกดจ้ะ
พลังงานของเลข 7มันหนักถ้าหนูไม่รู้จักหาทางระบายออกหรือไม่รู้จักการพักผ่อนสุขภาพกายและสุขภาพใจจะพังก่อนจะได้ใช้เงินนะลูกนะการเป็นเศรษฐีที่นอนป่วยอยู่บนเตียงทองคำมันก็ไม่มีความหมายอะไรหรอกจริงไหมจ๊ะดังนั้นรหัสลับที่สำคัญอีกอย่างคือการหาความสุขในระหว่างทางอย่ารอให้ถึงเป้าหมายก่อนค่อยมีความสุขและจำไว้ว่าคนเลข 7เนี่ยถ้าคิดจะลงทุนอะไรที่มันได้ผลตอบแทนเร็วเกินจริงหรือดูสวยหรูจนน่ากลัวให้ถอยห่างออกมาทันทีเพราะดวงของหนูไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการเสี่ยงโชคแบบนั้นแต่ดวงของหนูคือดวงของพญามดที่ค่อยๆคาบเศษข้าวไปสะสมจนเต็มรังความรวยของหนูคือความภูมิใจที่ไม่มีใครมาพรากไปได้เพราะมันถูกสร้างมาด้วยมือและน้ำพักน้ำแรงของหนูเองอย่างแท้จริงแต่ก็นั่นแหละจ้ะพลังที่นิ่งเงียบและหนักแน่นแบบเลข 7บางทีมันก็ดูจะขัดกับเลขถัดไปที่ยายกำลังจะเล่าให้ฟังนี้เลขนี้คือเลขแห่งความมัวเมาแต่ก็พ่วงมาด้วยโชคลาภที่พลิกชีวิตจากหลังมือเป็นหน้ามือได้ในพริบตาเป็นเลขที่ดึงดูดความมั่งคั่งแบบโลดโผนที่สุดจนบางครั้งเลข 7ที่ฟังอยู่อาจจะรู้สึกอิจฉาในความรวดเร็วของเขาเลยล่ะลูกเอ๋ยพลังแห่งเงาและโชคลาภมหาศาลที่คาดไม่ถึงขยับเข้ามาฟังกันต่อเลยจ้ะลูกหลานพ้นจากความนิ่งหนักของเลข 7มาแล้วเรามาเจอกับพี่ใหญ่ใจดีแต่น่าเกรงขามอย่างเลข 8กันบ้างใครที่มีเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข 8เตรียมตัวรับแรงกระแทกจากพลังแห่งโชคลาภให้ดีนะจ๊ะพลังของเลข 8คือพระราหูจ้ะในทางโหราศาสตร์พระราหูไม่ใช่ดาวแต่เป็นจุดตัดของเงาที่ทรงพลังมหาศาลรหัสลับดวงเศรษฐีของคนเลข 8คือความกว้างขวางและการขยายตัวที่ไม่มีที่สิ้นสุดคนเลข 8เนี่ยยายบอกเลยว่าคุณคือคนที่ใจใหญ่ที่สุดในบรรดาทุกตัวเลขมีความเป็นนักเลงในความหมายของคนใจกว้างมีพรรคพวกเพื่อนฝูงเยอะและที่สำคัญคือมีความกล้าบ้าบิ่นในการลงทุนดวงเศรษฐีของคนเลข 8มักจะมาในรูปแบบของโชคลาภฟุกๆหรือการทำธุรกิจที่คนอื่นมองว่าเสี่ยงแต่คุณกลับมองเห็นกำไรมหาศาลรหัสลับของหนูคือการอยู่กับกระแสและต่างประเทศจ้ะคนเลข 8ที่อยากรวยเร็วรวยแรงต้องเอาตัวเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นสากลการส่งออกนำเข้าธุรกิจออนไลน์ที่ไร้พรมแดนหรือแม้แต่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามและบันเทิงในระดับสเกลใหญ่ๆพลังของพระราหูคือพลังแห่งความมัวเมาจ้ะถ้าหนูใช้ความมัวเมานั้นเปลี่ยนเป็นความหลงไหลในงานหนูจะสามารถเสกเงินล้านได้ภายในเวลาอันสั้นจนใครๆก็พากันตกตะลึงกุศโลบายที่ยายอยากจะฝากไว้สำหรับคนเลข 8คือสติที่อยู่เหนืออารมณ์จ้ะเนื่องจากเลข 8เป็นเลขแห่งเงาบางครั้งหนูอาจจะถูกความโลภครอบงำได้ง่ายหรือบางทีก็ใจใหญ่จนยอมเสียเงินเสียทองเพื่อรักษาหน้าตาพรรคพวกนี่คือรูรั่วทางการเงินที่ใหญ่ที่สุดของคนเลข 8เลยนะลูกนะโบราณท่านสอนว่าน้ำลดตอผุดในยามที่ดวงหนูขึ้นเงินทองจะไหลมาเทมาจนตั้งตัวไม่ติดแต่ถ้าหนูไม่รู้จักเก็บออมหรือไม่รู้จักวางรากฐานให้ดียามดวงตกมันจะหายไปเร็วพอๆกับตอนที่มันมาความลับอีกอย่างของคนเลข 8ที่หลายคนไม่รู้คือเลข 8คือเลขของอินฟินิตี้หรือสัญลักษณ์แห่งความไม่สิ้นสุดถ้าหนูรู้จักการหมุนเงินเป็นการทำกำไรจากส่วนต่างหรือการจับเสือมือเปล่าด้วยวาทศิลป์และความใจถึงหนูจะสามารถสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ได้ไม่ยากเลยจ้ะแต่อย่าลืมนะลูกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวและยิ่งรวยมากเท่าไหร่ศัตรูที่แฝงมาในคราบมิตรสหายก็จะยิ่งเยอะตามไปด้วยคนเลข 8มักจะถูกฉลกกับงานกลางคืนหรืองานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศอย่างที่ยายบอกไปหรือแม้แต่งานที่ต้องใช้คอนเน็กชันเยอะๆหนูเป็นคนมีเสน่ห์ลึกลับนะลูกใครเห็นก็อยากเข้าใกล้อยากร่วมลงทุนด้วยใช้จุดแข็งตรงนี้ให้เป็นประโยชน์แต่ต้องมีแผนสำรองไว้เสมอเพราะดวงของเลข 8คือดวงที่ขึ้นสุดลงมิดถ้าหนูมีแผนที่ 2 ที่ 3 ไว้รองรับหนูจะเป็นเศรษฐีที่ไม่ว่าจะล้มกี่ครั้งก็สามารถลุกขึ้นมากลับมาล้นฟ้าได้ใหม่เสมอสิ่งที่ยายอยากจะขยี้ประเด็นสำคัญคือเรื่องของความดีงามจ้ะ
คนเลข8ถ้าทำธุรกิจที่ผิดศีลธรรมหรือเอาเปรียบคนอื่นพลังของพระราหูจะส่งผลร้ายแรงในบั้นปลายแต่ถ้าหนูใช้ความรวยนั้นไปในการช่วยเหลือสังคมหรือทำธุรกิจที่ให้ประโยชน์แก่คนหมู่มากบารมีของหนูจะคุ้มครองให้ความมั่งคั่งนั้นคงอยู่ชั่วนิรันดร์ลองถามตัวเองดูนะลูกว่าวันนี้เราใช้ความใจถึงของเราเพื่อสร้างสิ่งดีๆแล้วหรือยังเห็นไหมเจ้าว่าพลังของเลข8มันช่างดุดันและทรงพลังขนาดไหนแต่มันก็ยังมีความลับอีกด้านหนึ่งที่ต้องใช้ความศรัทธาและความเร้นลับเข้ามาประกอบซึ่งมันจะไปเชื่อมโยงกับเลขสุดท้ายในบรรดาเลขหลักนั่นคือเลข9เลขที่ใครๆก็บอกว่าเป็นเลขมงคลที่สุดแต่ความมงคลนั้นมันมาพร้อมกับเงื่อนไขพิเศษที่ต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่างพลังเร้นลับแห่งดาวเกตและการจัดสรรของสวรรค์ใครที่มีเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข9ฟังยายให้ดีๆเลยนะลูกหนูคือผู้ที่ถูกเลือกโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จ้ะในทางโหราศาสตร์ไทยเราเลข9คือดาวเกตซึ่งดาวดวงนี้ไม่มีตัวตนเหมือนดาวดวงอื่นนะแต่มันคือพลังงานที่มองไม่เห็นเป็นเรื่องของจิตวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์และกรรมเก่าที่ตามมาเกื้อหนุนรหัสลับดวงเศรษฐีของคนเลข9เนี่ยยายบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องของสูตรคณิตศาสตร์หรือแผนธุรกิจแบบ100%หรอกนะแต่มันคือเรื่องของปาฏิหาริย์และการทำบุญที่ถูกที่ถูกเวลาจ้ะคนเลข9มักจะมีชีวิตที่ดูเหมือนจะมีคนคอยประคองอยู่เสมอยามที่หนูจะล้มมักจะมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วยพยุงยามที่หนูจะจนถึงขีดสุดมักจะมีโชคลาภหรือโอกาสปลาดวิ่งเข้ามาหาแบบหาคำอธิบายไม่ได้รหัสลับของหนูคือการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และการกตัญญูจากลูกหลานคนเลข9ที่กตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยยายรับรองได้เลยว่าไม่มีวันอดอยากความมั่งคั่งของหนูจะมาในรูปแบบของลาภลอยหรือการเป็นเจ้าของธุรกิจที่เกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาหรือแม้แต่ธุรกิจสมัยใหม่อย่างพวกงานศิลปะที่ทรงคุณค่าและงานที่ช่วยเหลือผู้คนกุลโสบายที่แฝงอยู่ในเลข9ที่ยายอยากจะขยี้ให้ฟังก็คือเรื่องความสันโดษจ้ะหลายครั้งคนเลข9มักจะรู้สึกแปลกแยกเหมือนคนรอบข้างไม่เข้าใจหรือบางทีก็อยากจะปลีกวิเวกไปอยู่เงียบๆคนเดียวยายจะบอกว่านั่นแหละคือจังหวะที่หนูจะรวยที่สุดแล้วเพราะในความเงียบสงบนั้นพลังของดาวเกตจะทำงานได้เต็มที่หนูจะเกิดปัญญาเห็นช่องทางทำมาหากินที่คนอื่นมองไม่เห็นคนเลข9ที่สมาธิดีๆมักจะตัดสินใจเรื่องการเงินได้แม่นยำอย่างน่าเหลือเชื่อเลยโดยใช้สิ่งที่เรียกว่าลางสังหรณ์หรือสัมผัสที่6นั่นแหละจ้ะแต่อย่างไรก็ตามนะลูกหลานยายมีเรื่องจะเตือนใจคนเลข9สักหน่อยนะความมั่งคั่งที่มาจากเลข9เนี่ยมันมาพร้อมกับเงื่อนไขของศีลธรรมที่เข้มงวดกว่าเลขอื่นนะจ๊ะถ้าหนูรวยแล้วลืมตัวรวยแล้วทำตัวไม่อยู่ในร่องในรอยหรือเอาเปรียบคนอื่นโดยใช้ความฉลาดเหนือธรรมชาติของตัวเองพลังของดาวเกตจะเรียกทุกอย่างคืนทันทีแบบไม่ทันตั้งตัวเลยล่ะคนเลข9ที่รวยมั่นคงที่สุดคือคนที่รู้จักแบ่งปันยิ่งหนูให้หนูก็จะยิ่งได้กลับมาเป็นทวีคูณรหัสลับดวงเศรษฐีของหนูคือการเป็นสะพานบุญจากลูกหลานทำธุรกิจอะไรก็ได้ที่ทำให้คนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วความรวยจะวิ่งตามหนูมาเองเลยเชียวล่ะอาชีพที่ถูกโฉลกกับคนเลข9ก็หนีไม่พ้นเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์การนำเข้าส่งออกของมีค่าของโบราณงานนวัตกรรมที่ล้ำยุคหรือแม้แต่งานที่ต้องใช้ความอย่างรู้อย่างเช่นที่ปรึกษาด้านวางแผนชีวิตและธุรกิจยิ่งหนูใช้ความพิเศษในตัวช่วยเหลือคนได้มากเท่าไหร่ทรัพย์สมบัติที่สะสมไว้จะยิ่งงอกเงยขึ้นมาเองเหมือนดอกเห็ดหลังฝนตกเลยเชียวล่ะ
อีกอย่างนะลูกคนเลข9เนี่ยชอบฝันแปลกๆใช่ไหมล่ะยายจะบอกให้ว่าความฝันของหนูน่ะคือสมุดจดบันทึกรายได้นะจ๊ะหลายคนได้เลขรวยได้ไอเดียทำเงินมาจากความฝันนี่แหละอย่ามองข้ามเสียงกระซิบจากข้างในของตัวเองเด็ดขาดและที่สำคัญที่สุดนะลูกหลานเอ๋ยคนเลข9ควรจะหาเวลาไปทำบุญกับที่เก่าๆวัดโบราณหรือช่วยเหลือคนแก่คนชราพลังงานจากความกตัญญูต่ออดีตจะส่งผลให้ปัจจุบันของหนูรุ่งโรจน์จนฉุดไม่อยู่เลยแต่ก็นั่นแหละจ้ะความศักดิ์สิทธิ์ของเลข9บางทีมันก็ดูจะลึกลับซับซ้อนเกินไปจนบางคนอาจจะเท่าไม่ถึงซึ่งมันช่างแตกต่างกับเลขสุดท้ายที่ยายกำลังจะเล่าให้ฟังเลขนี้เป็นเลขที่เหมือนไม่มีค่าแต่ในความไม่มีค่านั่นแหละมันคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างและเป็นเลขที่สามารถพลิกโลกได้ด้วยการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงที่สุดความว่างเปล่าที่ทรงพลังและจุดเริ่มต้นของมหาเศรษฐีใหม่มาถึงเลขสุดท้ายในบรรดาเลขตัวเดียวที่เป็นรหัสลับท้ายบัตรประชาชนกันแล้วนะจ๊ะลูกหลานนั่นก็คือเลข0นั่นเองใครที่เลขท้ายลงท้ายด้วยเลข0อย่าเพิ่งตกใจไปนะลูกที่หลายคนเขาบอกว่าเลข0คือความว่างเปล่าคือมฤตยูหรือคือความสูญสิ้นยายจะบอกความลับให้ว่าในความว่างเปล่านั่นแหละคือที่ว่างที่กว้างที่สุดสำหรับการสร้างใหม่จ้ะในตำราของยายเลข0คือดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวแห่งนวัตกรรมการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือและการทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำรหัสลับดวงเศรษฐีของคนเลข0เนี่ยยายบอกเลยว่าหนูคือนักปฏิวัติทางการเงินจ้ะชีวิตของหนูจะไม่เหมือนใครและหนูจะไม่รวยด้วยวิธีที่คนทั่วไปเขาทำกันความรวยของหนูมักจะมาจากวิกฤตที่คนอื่นหวาดกลัวหรือการนำเอาของที่คนอื่นทิ้งแล้วมาสร้างมูลค่าใหม่ให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมรหัสลับของหนูคือการทำลายเพื่อสร้างใหม่จ้ะลูกหลานอย่าไปยึดติดกับวิธีการเดิมๆหรือธุรกิจแบบโบราณเพราะดวงของหนูคือดวงที่ต้องนำหน้ายุคสมัยอยู่เสมอคนเลข0มักจะเคยผ่านจุดที่ชีวิตตกลำบากที่สุดหรือเคยสูญเสียอะไรบางอย่างมาอย่างรุนแรงกุศโลบายที่แฝงอยู่ตรงนี้คืออะไรลูกรู้ไหมมันคือการล้างไพ่จ้ะเพื่อให้หนูได้เริ่มต้นใหม่บนรากฐานที่ถูกต้องและใหญ่กว่าเดิมยายอยากจะบอกคนเลข0ทุกคนว่าถ้าตอนนี้ชีวิตหนูรู้สึกเหมือนอยู่จุดต่ำสุดหรือรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วนั่นแหละคือวินาทีที่หนูมีพลังมหาศาลที่สุดเพราะหนูจะไม่มีความกลัวและความไม่กลัวนี่แหละคือจุดกำเนิดของมหาเศรษฐีที่โลกต้องจารึกอาชีพที่ถูกโฉลกกับคนเลข0คืองานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีขั้นสูงงานวิจัยที่ค้นพบสิ่งใหม่ๆงานที่ต้องแก้ไขวิกฤตการณ์หรือธุรกิจที่แปลกแหวกแนวที่คนยุคนี้ยังไม่ค่อยรู้จักยิ่งหนูทำเรื่องยากที่คนอื่นบอกว่าเป็นไปไม่ได้หนูจะยิ่งรวยมหาศาลรหัสลับของหนูคือการเป็นคนแรกในเรื่องนั้นๆจ้ะลูกหลานยายอยากให้หนูเชื่อมั่นในความคิดที่ดูเหมือนจะบ้าบอของตัวเองเพราะนั่นแหละคือเหมืองทองคำที่ซ่อนอยู่แต่สิ่งที่ยายต้องเตือนคนเลข0อย่างหนักเลยก็คือเรื่องอารมณ์และจิตใจจ้ะพลังของมฤตยูบางครั้งมันทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกว่าโลกนี้มันไม่มีความหมายหรือเกิดความเครียดจนอยากจะระเบิดออกมาคนเลข0ที่รวยแล้วรักษาความรวยไว้ได้คือคนที่รู้จักการวางเฉยและการใช้ธรรมะเข้ามาช่วยขัดเกลาจิตใจอย่าปล่อยให้ความสำเร็จทำให้หนูกลายเป็นคนแข็งกระด้างแต่จงใช้ความสำเร็จนั้นเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงโลกไปในทางที่ดีขึ้นอีกเรื่องหนึ่งนะลูกหลานคนเลข0เนี่ยมีซิกเซนส์หรือลางสังหรณ์ที่รุนแรงมากไม่แพ้เลข9เลยนะแต่ของหนูจะเป็นในเชิงการคาดการณ์อนาคตหนูจะมองเห็นเทรนด์หรือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก่อนคนอื่นเสมอยายขอให้หนูฝึกฝนการใช้สมาธิเพื่อกลั่นกรองความคิดเหล่านี้ให้กลายเป็นแผนการลงทุนที่จับต้องได้ความรวยของหนูจะมาแบบสายฟ้าแลบคือบทจะรวยก็รวยขึ้นมาแบบงงๆทั้งที่ก่อนหน้านี้เหมือนจะไม่มีทางไปแล้ว
คนเลขศูนย์ที่อยากแก้เคล็ดเรื่องความว่างเปล่า ยายแนะนำให้หนูหมั่นไปทำบุญเกี่ยวกับการให้ชีวิตนะจ๊ะ เช่น การปล่อยสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า หรือการช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ที่หมดหวังในการรักษา พลังการต่อชีวิตคนอื่นจะกลับมาเสริมสร้างให้ดวงชะตาของหนูมีพลังชีวิตที่เข้มแข็งและมั่นคงขึ้น ทรัพย์สมบัติที่หามาได้จะไม่ได้หายไปเหมือนอากาศธาตุแต่จะกลายเป็นมรดกที่ยิ่งใหญ่ให้กับลูกหลานสืบไป เห็นไหมจ๊ะลูกหลานว่าจากเลข1ถึงเลข0แต่ละตัวเลขมันมีจิตวิญญาณและรหัสลับที่แตกต่างกันออกไป แต่ทว่าลูกหลานเอ๋ยชีวิตจริงของเรามันไม่ได้จบแค่เลขตัวเดียวที่ท้ายบัตรประชาชนนะจ๊ะรหัสที่แท้จริงมันยังมีการร้อยเรียงกันของตัวเลขหลักอื่นๆที่จะมาส่งเสริมหรือหักล้างพลังเหล่านี้ซึ่งมันจะนำไปสู่ความลับที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมในการจับคู่เลขรวยและการแก้เคล็ดเลขเสียที่ยายกำลังจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไปจ้ะมนต์แห่งการผสานและรหัสคู่มิตรพลิกชีวิตพวกหนูเคยสังเกตไหมว่าบางครั้งคนเรามีเลขท้ายที่ดูดีมากอย่างเลข5ที่เป็นดาวครูแต่ทำไมชีวิตยังดูติดขัดหรือทำไมบางคนมีเลขท้ายเป็นเลข7ที่ใครๆว่าหนักหนาแต่กลับมีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนั่นเป็นเพราะพลังงานที่ส่งเสริมกันจ้ะลูกหลานในตำราโหราศาสตร์โบราณที่ยายเล่าเรียนมาท่านไม่ได้มองแค่จุดเดียวแต่มันคือการดูปฏิสัมพันธ์ของดวงดาวที่มาสถิตอยู่ใกล้กันรหัสลับดวงเศรษฐีในตอนนี้ยายจะขยี้เรื่องคู่มิตรให้ฟังก่อนนะจ๊ะคำว่าคู่มิตรเนี่ยมันคือการที่ตัวเลข2ตัวสุดท้ายในบัตรประชาชนของหนูมันส่งเสริมกันเหมือนเพื่อนตายที่พร้อมจะแบกหามกันไปสู่ความรวยคู่มิตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือคู่15หรือ51จ้ะใครที่มี2เลขนี้อยู่ท้ายบัตรยายบอกเลยว่าหนูคือคนที่มีบารมีคุ้มหัวพลังของพระอาทิตย์มาเจอกับดาวพฤหัสมันคือความสำเร็จที่มาพร้อมกับความถูกต้องหนูจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ชนิดที่ว่าเดินไปไหนก็มีแต่คนเปิดทางให้ความมั่งคั่งของคู่มิตรกึ่งผู้นำกึ่งปราชญ์แบบนี้มักจะมาในรูปแบบของตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงส่งหรือการทำธุรกิจที่มีความมั่นคงสูงมากแต่กลโสบายที่ยายอยากให้มองให้ลึกคือคนที่มีคู่มิตรแบบนี้มักจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงจนบางครั้งเผลอไม่ฟังใครยายอยากจะบอกว่าความรวยของหนูมันมาจากการที่มีคนสนับสนุนดังนั้นรหัสลับของหนูคือการถ่อมตนจ้ะลูกหลานยิ่งหนูตัวเล็กเท่าไหร่พลังของเลข1จะยิ่งแผ่กว้างขึ้นเท่านั้นลองสังเกตดูนะลูกถ้าวันไหนหนูทำตัวกลางพลังของเลข5จะไปทับพลังของเลข1ทันทีแล้วโชคลาภจะหายวับไปกับตานอกจากคู่15แล้วยังมีคู่มิตรที่ยายชอบมากอีกคู่คือ24หรือ42จ้ะนี่คือคู่ช่างเจรจาพาวิ่งหาทรัพย์พลังของพระจันทร์มาเจอกับดาวพุธมันคือความนุ่มนวลที่แฝงไปด้วยความฉลาดใครที่มีเลขคู่นี้ลงท้ายยายบอกเลยว่าหนูมีวาจาสิทธิ์พูดอะไรคนก็เชื่อพูดอะไรคนก็อยากซื้อรหัสลับความรวยของหนูคือการใช้ความเมตตานำหน้าการค้าขายจ้ะคนกลุ่มนี้จะรวยจากงานบริการงานติดต่อประสานงานหรือการเป็นในหน้ายิ่งหนูทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจได้มากเท่าไหร่เงินทองจะไหลเข้ากระเป๋าหนูมากเท่านั้นยายเคยเห็นแม่ค้าคนหนึ่งนะลูกเลขท้ายเขาลงท้ายด้วย42เขาไม่ได้ขายของเก่งที่สุดนะแต่เขาพูดจาเพราะฟังแล้วรื่นหูใครเดินผ่านก็ต้องแวะชมแวะคุยสุดท้ายซื้อของติดมือกลับไปทุกคนนี่แหละคือพลังของคู่มิตรที่แฝงอยู่ในรหัสบัตรประชาชนแต่ทว่าความโชคดีของคู่มิตรก็นำมาซึ่งบททดสอบนะลูกนะคือความใจอ่อนและก็ขี้สงสารบางทีคนมาขอยืมเงินก็ให้เขาไปหมดเพราะแพ้ทางคำพูดนี่คือสิ่งที่คนเลขคู่มิตรต้องระวังให้มากที่สุด
อีกคู่ที่ยายมองข้ามไม่ได้เลยคือ36หรือ63จ้ะนี่คือคู่มิตรสายเสน่ห์และโชคลาภพลังของนักสู้มาเจอกับพลังแห่งความสุขมันคือการขยันที่มาพร้อมกับไอเดียที่สร้างสรรค์คนกลุ่มนี้มักจะทำงานเก่งและมีความสุขกับการหาเงินรหัสลับของหนูคือการสร้างมูลค่าจากความชอบหนูชอบอะไรให้ทำสิ่งนั้นแล้วความรวยจะมาหาหนูเองแบบไม่ต้องเหนื่อยเปล่าลูกหลานเอ๋ยการที่เรารู้ว่าตัวเลขของเราส่งเสริมกันอย่างไรมันเหมือนเรามีแผนที่ขุมทรัพย์อยู่ในมือนะจ๊ะแต่มันมีสิ่งที่น่ากลัวกว่าการไม่มีคู่มิตรคือการมีคู่ศัตรูอยู่ในรหัสชีวิตซึ่งยายจะบอกว่ามันไม่ได้หมายความว่าหนูจะรวยไม่ได้นะแต่มันหมายความว่าหนูต้องรู้วิธีแก้เพื่อเปลี่ยนพลังลบให้เป็นพลังบวกมหาศาลซึ่งรหัสลับของการปราบศัตรูให้กลายเป็นทรัพย์นั้นยายจะเล่าให้ฟังในตอนถัดไปจ้ะการปะทะที่ทรงพลังและจุดกำเนิดของเศรษฐี100 ล้านเมื่อกี้เราคุยเรื่องคู่มิตรที่เหมือนมีเพื่อนช่วยเข็นรถแต่ทีนี้มาดูคู่ศัตรูหรือคู่ที่มันปะทะกันแรงๆบ้างนะจ๊ะหลายคนพอเปิดตำราดูแล้วเห็นเลขตัวเองปะทะกันก็ตกใจกลัวยายจะบอกให้ว่าอย่าไปกลัวลูกในโลกของการทำมาหากินบางครั้งการปะทะนี่แหละที่สร้างกำไรได้มหาศาลที่สุดถ้าเรารู้จักจังหวะของมันคู่ศัตรูที่เด่นที่สุดคือคู่13หรือ31จ้ะลูกหลานพลังพระอาทิตย์เจอพลังดาวอังคารโบราณท่านว่าอาทิตย์ผิดอังคารมักมีขอดเข็นฟังดูน่ากลัวใช่ไหมล่ะแต่รหัสลับดวงเศรษฐีของคนกลุ่มนี้คือความเร็วและความเสี่ยงจ้ะลูกหลานคนที่มีเลขคู่นี้ท้ายบัตรมักจะมีชีวิตที่โลภโผนไม่ชอบอยู่นิ่งและมักจะเจอกับอุปสรรคแบบกระทันหันเสมอแต่เชื่อไหมว่าคนที่รวยที่สุดในตลาดหุ้นหรือคนที่ทำธุรกิจที่ต้องแข่งกับเวลามักจะมีเลขคู่นี้แฝงอยู่เพราะความรุนแรงของการปะทะมันทำให้เกิดพลังขับเคลื่อนที่เหนือคนปกติถ้าหนูมีเลข13ลงท้ายยายขอแนะนำรหัสลับคืออย่าหยุดนิ่งจ้ะลูกหลานความรวยของหนูจะมาจากการคว้าโอกาสในยามวิกฤตในขณะที่คนอื่นมัวแต่กลัวและถอยหลังหนูต้องเป็นคนที่กล้ากระโจนเข้าใส่แต่ต้องเป็นการกระโจนที่มีสติและข้อมูลนะลูกนะเพราะถ้าหนูใช้แต่อารมณ์ความรุนแรงของเลขคู่ศัตรูจะย้อนกลับมาเผาผลาญตัวหนูเองความลับคือการเปลี่ยนแรงปะทะให้เป็นแรงผลักดันจ้ะอีกคู่หนึ่งที่คนมักจะกังวลคือ48หรือ84จ้ะนี่คือคู่ของดาวพุธกับพระราหูโบราณท่านว่าคู่แห่งการหลอกลวงหรือความเข้าใจผิดแต่ยายมองในแง่ของธุรกิจสมัยใหม่นะลูกคู่นี้คือเจ้าแห่งการตลาดและภาพลักษณ์จ้ะในโลกที่การสร้างภาพลักษณ์สำคัญกว่าความจริงในบางครั้งคนที่มีเลข48เนี่ยคือคนที่สามารถเปลี่ยนอากาศให้เป็นเงินได้เก่งที่สุดหนูมีพรสวรรค์ในการจูงใจคนหนูรู้ว่าคนชอบฟังอะไรและหนูรู้ว่าจะขายความฝันให้เขายังไงรหัสลับของหนูคือการเป็นนักสร้างแบรนด์ที่ยิ่งใหญ่จ้ะแต่กุศโลบายที่ยายอยากจะฝากไว้คือความจริงใจคือเกราะคุ้มกันจ้ะพลังของเลขคู่นี้ถ้าใช้ในทางที่ผิดมันจะกลายเป็นความปลิ้นปล้อนซึ่งจะทำให้ความรวยของหนูมาไวไปไวเหมือนลมพัดแต่ถ้าหนูใช้ความฉลาดและการเจรจาที่คมคายไปในทางสร้างสรรค์หนูจะเป็นเศรษฐีที่ใครๆก็อยากเดินตามเพราะหนูสามารถทำให้คนเห็นความเป็นไปได้ในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นจ้ะแล้วยังมีคู่67หรือ76ที่ใครๆก็บอกว่าเป็นคู่แห่งความทุกข์ระทมรักสามเศร้าหรือเงินขาดมือยายจะบอกรหัสลับให้ลูกหลานฟังนะคู่นี้คือคู่แห่งความสำเร็จที่ต้องแลกจ้ะพลังของดาวศุกร์ความสุขปะทะกับดาวเสาร์ความทุกข์มันทำให้คนกลุ่มนี้มักจะรวยจากการทำงานหนักแบบไม่มีวันหยุดหรือรวยจากการแก้ปัญหาที่ยากลำบากให้คนอื่นความมั่งคั่งของหนูจะมีความเสถียรมากที่สุดเมื่อหนูผ่านบททดสอบที่หนักหน่วงมาแล้วจ้ะรหัสลับของคนกลุ่มเลข67คือ
การลงทุนในสินทรัพย์ถาวรจ้ะยายสังเกตมาหลายคนและคนคู่นี้มักจะเก็บเงินสดไม่อยู่เงินมักจะไหลออกไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องวิธีแก้คือไม่ได้เงินมาปุ๊บให้เปลี่ยนเป็นทองคำเปลี่ยนเป็นที่ดินหรือเปลี่ยนเป็นของที่มีมูลค่าทันทีอย่าเก็บเป็นตัวเลขในบัญชีเพราะพลังการปะทะของตัวเลขจะทำให้หนูมีเรื่องต้องจ่ายตลอดเวลาแต่ถ้าหนูจ่ายออกไปในรูปแบบของการลงทุนหนูจะกลายเป็นมหาเศรษฐีที่ดินได้ในตอนแก่แน่นอนจ้ะเห็นไหมลูกว่าไม่ว่าจะเป็นคู่มิตรที่ดูสวยหรูหรือคู่ศัตรูที่ดูดุดันทุกอย่างมันมีรหัสลับซ่อนอยู่เสมอชีวิตคนเรามันไม่ได้อยู่ที่เลขตัวเดียวแต่มันอยู่ที่เราเข้าใจการผสมโรงของพลังงานเหล่านั้นหรือไม่แต่ลูกเอ๋ยมันยังมีสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าคู่มิตรคู่ศัตรูนั่นคือการดึงพลังจากสิ่งรอบตัวมาเสริมรหัสบัตรประชาชนของเราให้แกร่งขึ้นซึ่งบางครั้งการหาเครื่องมือมาช่วยอุดรอยรั่วทางการเงินก็เป็นกุศโลบายที่คนโบราณเขาทำกันมานมนานแล้วล่ะจ้ะจัตุรธาตุแห่งความมั่งคั่งและการปรับสมดุลรหัสทรัพย์ลูกหลานจ๋าในตำราโบราณท่านแบ่งตัวเลขออกเป็น4กลุ่มธาตุใหญ่ๆคือดินน้ำลมและไฟซึ่งแต่ละธาตุเนี่ยเขาก็จะมีนิสัยการดึงดูดเงินที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะใครที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลข1หรือ7พวกหนูคือธาตุไฟจ้ะลูกหลานพลังของธาตุไฟคือความรุ่งโรจน์ความว่องไวและการเผาผลาญรหัสลับดวงเศรษฐีของคนธาตุไฟคือการหมุนเวียนจ้ะเงินของหนูห้ามอยู่นิ่งถ้าหนูเอาเงินไปนอนนิ่งๆในบัญชีเฉยๆพลังไฟมันจะมอดดับหรือไม่มันก็จะหาเรื่องให้หนูต้องจ่ายออกไปแบบร้อนรนดังนั้นคนธาตุไฟต้องรวยจากการลงทุนการขยับขยายหรือการทำธุรกิจที่ต้องใช้พลังงานสูงยิ่งหนูแอคทีฟเท่าไหร่เงินยิ่งวิ่งเข้าหาหนูเท่านั้นแต่กุศโลบายที่ยายอยากจะบอกคนธาตุไฟคืออย่าให้ไฟเผาตัวเองจ้ะความใจร้อนหรือการอยากรวยเร็วเกินไปมักจะทำให้หนูตัดสินใจพลาดรหัสลับในการแก้คือการหาธาตุน้ำเข้ามาแทรกในชีวิตบ้างเช่นการมีน้ำพุในบ้านหรือการฝึกใจให้นิ่งเหมือนน้ำก่อนจะลงทุนก้อนใหญ่ส่วนใครที่มีเลขท้ายเป็นเลข2หรือ5หนูคือธาตุดินจ้ะลูกหลานเอ๋ยดินคือความมั่นคงความหนักแน่นและการสะสมรหัสลับดวงเศรษฐีของคนธาตุดินคือความอึดจ้ะหนูอาจจะไม่ใช่คนที่มีโชคลาภหวือหวาแบบคนอื่นแต่หนูจะเป็นคนที่รวยแบบยั่งยืนที่สุดเงินของหนูจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเหมือนจอมปลวกที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละนิดจนกลายเป็นภูเขาใหญ่คนธาตุดินจะถูกโฉลกกับการเก็บออมในรูปแบบของสินทรัพย์ที่จับต้องได้เช่นที่ดินทองคำหรือการลงทุนในระยะยาวที่ต้องใช้ความอดทนสิ่งที่ยายเป็นห่วงคนธาตุดินคือความแข็งทื่อจ้ะบางทีหนูยึดติดกับวิธีการเดิมๆจนมองไม่เห็นโอกาสใหม่ๆรหัสลับของหนูคือการเปิดใจรับฟังธาตุลมบ้างเพื่อให้ดินมันร่วนซุยและพร้อมจะเพาะปลูกผลกำไรใหม่ๆได้ตลอดเวลาขยับมาที่เลข4หรือ6นี่คือกลุ่มธาตุลมจ้ะลูกพลังของลมคือการสื่อสารการเดินทางและความพลิ้วไหวรหัสลับดวงเศรษฐีของคนธาตุลมคือคอนเน็กชันจ้ะเงินของหนูจะลอยมาตามลมลอยมาจากการพูดคุยลอยมาจากที่คนรู้จักแนะนำต่อๆกันไปคนกลุ่มนี้ถ้าเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านจะจนทันทีจ้ะหนูต้องออกไปพบปะผู้คนไปแลกเปลี่ยนไอเดียเพราะลมต้องมีการเคลื่อนที่ถึงจะเกิดพลังงานมหาศาลแต่กุศโลบายที่แฝงมากับธาตุลมคือเงินมาไวไปไวจ้ะเหมือนลมพัดหนูหาเงินเก่งมากแต่ก็ใช้เก่งมากเช่นกันรหัสลับในการรักษาทรัพย์คือการเปลี่ยนลมให้เป็นธาตุดินคือเมื่อได้เงินจากการเจรจามาแล้วต้องรีบนำไปซื้อทรัพย์สินที่นิ่งและมั่นคงทันทีอย่าปล่อยให้เงินมันลอยไปตามอารมณ์ชั่ววูบเด็ดขาดสุดท้ายคือเลข9หรือ0รวมไปถึงเลข3และ8ในบางตำราที่มองว่าเป็นธาตุน้ำจ้ะน้ำคือความลึกลับการปรับตัวและจิตวิญญาณ
รหัสลับดวงเศรษฐีของคนธาตุน้ำคือกระแสจ้ะหนูต้องเก่งในการอ่านทิศทางของโลกอะไรที่เป็นเทรนด์อะไรที่เป็นความต้องการลึกๆของผู้คนหนูจะมองออกก่อนใครเงินของหนูจะไหลมาเทมาเหมือนน้ำป่าถ้าหนูจับจุดถูกแต่ถ้าหนูฝืนกระแสหนูจะเหนื่อยเปล่าคนธาตุน้ำต้องระวังเรื่องความโลเลและความอารมณ์ที่อ่อนไหวจ้ะบางทีความใจดีหรือความสงสารจะทำให้น้ำในกระเป๋าหนูรั่วออกไปหมดรหัสลับคือการสร้างเขื่อนหรือระบบระเบียบในการจัดการเงินที่ชัดเจนอย่าใช้ความรู้สึกนำหน้าตัวเลขในบัญชีเห็นไหมล่ะลูกว่าแค่เรื่องธาตุอย่างเดียวมันก็บอกทางรวยให้เราได้มหาศาลแล้วแต่หนูรู้ไหมว่าต่อให้หนูรู้ธาตุรู้รหัสคู่มิตรคู่ศัตรูแต่ถ้าหนูมีรอยรั่วในรหัสชีวิตต่อให้หนูตักน้ำเข้าขันเท่าไหร่มันก็ไหลออกหมดอยู่ดีซึ่งรอยรั่วที่ว่านี้มันซ่อนอยู่ในนิสัยและกุศโลบายโบราณที่ยายกำลังจะขยี้ให้ฟังในตอนถัดไปจ้ะรอยรั่วของรหัสทรัพย์และวิถีแห่งการปิดประตูกระเป๋าแหกพวกลูกเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนเลขท้ายบัตรประชาชนดีมากเป็นคู่มิตรเป็นธาตุที่ส่งเสริมกันแต่ทำไมยังบ่นว่าเงินไม่พอใช้หรือเงินไหลออกตลอดเรื่องนี้โบราณท่านเปรียบเหมือนตุ่มน้ำที่ก้นรั่วจ้ะต่อให้เทวดาประทานน้ำฝนมาให้เต็มฟ้าถ้าตุ่มหนูรั่วหนูไม่มีวันมีน้ำกินน้ำใช้จนเต็มตุ่มหรอกนะลูกวันนี้ยายจะพามาถอดรหัสว่าเลขท้ายตัวไหนมีรอยรั่วตรงไหนและจะอุดมันได้อย่างไรด้วยกุศโลบายทางจิตวิทยาคนเลขท้ายเป็นเลข6เนี่ยยายบอกเลยว่าเป็นเลขที่รั่วเพราะความสุขจ้ะพลังของดาวศุกร์ทำให้หนูรักสวยรักงามชอบความสุนทรีรอยรั่วของหนูคือการให้รางวัลตัวเองบ่อยเกินไปจ้ะพอเหนื่อยหน่อยก็ซื้อของพอเศร้าหน่อยก็กินของแพงรหัสลับดวงเศรษฐีของหนูคือการเปลี่ยนจากผู้ซื้อเป็นผู้สร้างจ้ะแทนที่จะเสียเงินเพื่อซื้อความสุขจากคนอื่นหนูต้องใช้รสนิยมที่ดีของหนูสร้างสิ่งที่ทำให้คนอื่นยอมเสียเงินซื้อความสุขจากหนูแทนนี่คือการอุดรอยรั่วที่ได้ผลที่สุดส่วนคนเลข8รอยรั่วของหนูคือความใจใหญ่และพรรคพวกจ้ะลูกหลานเอ้ยคนเลข8มักจะเสียเงินไปกับคำว่าหน้าตาและน้ำใจใครมาขอยืมเงินก็ให้ใครมาชวนไปเลี้ยงก็ไปรอยรั่วตรงนี้มันใหญ่มากนะลูกรหัสลับในการปิดรอยรั่วของเลข8คือการแกล้งจนจ้ะหนูต้องหัดมีความลับทางการเงินบ้างอย่าให้ใครรู้ว่าหนูมีเงินเท่าไหร่และที่สำคัญคือต้องกล้าที่จะปฏิเสธด้วยเหตุผลของธุรกิจไม่ใช่เหตุผลของอารมณ์แล้วคนเลข0ล่ะลูกรอยรั่วของหนูคือเหตุการณ์ไม่คาดฝันจ้ะอยู่ดีๆเครื่องใช้ไฟฟ้าพังอยู่ดีๆรถเสียหรือมีเหตุต้องเสียเงินก้อนใหญ่แบบปุ๊บปั๊บรหัสลับในการแก้เคล็ดรอยรั่วของเลข0คือการชิงเสียเงินก่อนจ้ะฟังดูแปลกใช่ไหมลูกแต่มันคือกุศโลบายการแก้เคล็ดคือให้หนูหมั่นนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญหรือไปบริจาคให้หน่วยงานที่ช่วยเหลือวิกฤตการณ์ต่างๆเป็นประจำเพื่อให้พลังงานของการสูญเสียมันถูกปลดปล่อยออกไปในทางที่เป็นบุญกุศลแล้วเหตุร้ายที่จะมาพรากเงินหนูจะเบาบางลงอย่างน่าอัศจรรย์เลยลูกกุศโลบายโบราณอีกอย่างหนึ่งที่ใช้ได้กับทุกเลขคือการเก็บเงินให้พ้นหูพ้นตาจ้ะสมัยก่อนเขาเอาเงินใส่ไหฝังดินไม่ใช่แค่กันขโมยนะลูกแต่มันกันกิเลสตัวเองด้วยในยุคนี้รหัสลับคือการใช้ระบบหักเงินอัตโนมัติไปอยู่ในบัญชีที่ถอนยากๆหรือเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์ที่สภาพคล่องต่ำแต่มีมูลค่าเพิ่มยายอยากให้หนูจำไว้ว่าคนรวยไม่ใช่คนที่หาเงินได้มากแต่คือคนที่เหลือเงินมากที่สุดจ้ะอีกเรื่องที่ยายอยากจะขยี้ประเด็นคือเรื่องของความกตัญญูที่ถูกวิธีจ้ะบางคนมีเลขท้ายที่ต้องดูแลครอบครัวอย่างเลข7หรือเลข5จนบางทีตัวเองลำบากยายจะบอกว่าการกตัญญูคือเรื่องดีที่สุดในชีวิตแต่อย่าให้ความกตัญญูนั้นกลายมาเป็นรอยรั่วที่ทำให้หนูหมดตัวจ้ะ
รหัสลับคือการสร้างรากฐานให้แข็งแรงก่อนจะแผ่กิ่งก้านหนูต้องรวยก่อนถึงจะช่วยคนอื่นได้อย่างยั่งยืนนะลูกหลานเอ้ยการอุดรอยรั่วเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการรักษาทรัพย์แต่มันมีอีกสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้รหัสบัตรประชาชนของหนูทำงานได้แรงขึ้นเป็น10 เท่า100 เท่าเลยนะนั่นคือการประสานเข้ากับวันเกิดจ้ะเพราะเลขตัวเดียวกันแต่อยู่ในมือคนเกิดวันจันทร์กับคนเกิดวันอาทิตย์ผลลัพธ์มันต่างกันลิบลับเลยนะลูกเตรียมตัวฟังให้ดีเพราะความลับเรื่องตัวคูณมหาเศรษฐีกำลังจะถูกเปิดเผยในตอนต่อไปตัวคูณมหาเศรษฐีและการผสานพลังวันเกิดกับรหัสชีวิตบางคนมีเลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลข1เหมือนกันแต่ทำไมคนหนึ่งรวยเร็วเป็น100 ล้านอีกคนกลับอย่างลุ่มดอนนั่นเป็นเพราะพลังของวันเกิดมันไปส่งเสริมหรือไปหักล้างพลังของตัวเลขนั้นๆจ้ะเริ่มจากลูกหลานที่เกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะพลังของหนูคือธาตุไฟที่ร้อนแรงถ้าเลขท้ายบัตรประชาชนของหนูลงท้ายด้วยเลข1ยายบอกเลยว่านี่คือมหาอำนาจซ้อนมหาอำนาจจ้ะพลังตัวคูณของหนูจะสูงมากหยิบจับอะไรจะเป็นกระแสไปหมดแต่ต้องระวังเรื่องความมุทะลุส่วนถ้าหนูเกิดวันอาทิตย์แล้วเลขท้ายเป็นเลข5นี่คือคู่มิตรแห่งความสำเร็จจ้ะความรู้ของหนูจะถูกเปลี่ยนเป็นเงินทองได้ง่ายกว่าคนอื่นมากเพราะมีดาวพฤหัสบดีมาคอยประคองไฟในตัวไม่ให้เผาผลาญจนเกินไปจ้ะขยับมาที่ลูกหลานที่เกิดวันจันทร์นะจ๊ะพลังของหนูคือความนุ่มนวลและเสน่ห์ถ้าเลขท้ายบัตรประชาชนของหนูเป็นเลข2หรือเลข6ยายขอแสดงความยินดีด้วยจ้ะเพราะนี่คือเลขเรียกทรัพย์สายเสน่ห์ตัวคูณมหาเศรษฐีของหนูคือการพูดจาและการบริการยิ่งหนูยิ้มแย้มยิ่งหนูดูแลคนอื่นดีเงินจะไหลมาเทมาแบบไม่ขาดสายจ้ะแต่ถ้าหนูไปมีเลขท้ายเป็นเลข1หรือเลข3พลังวันจันทร์ที่อ่อนโยนจะถูกเบียดบังทำให้หนูรู้สึกเหนื่อยใจกับคนรอบข้างได้ง่ายจ้ะวิธีแก้คือต้องเข้มแข็งและชัดเจนในเรื่องผลประโยชน์นะลูกนะสำหรับลูกหลานที่เกิดวันอังคารพลังของหนูคือการต่อสู้และความขยันถ้าเลขท้ายบัตรประชาชนของหนูลงท้ายด้วยเลข3หรือเลข8ยายบอกเลยว่าหนูคือนักล่าเงินล้านจ้ะตัวคูณของหนูคือความเร็วยิ่งหนูเริ่มทำอะไรก่อนคนอื่นหนูจะรวยก่อนแบบทิ้งห่างพลังของพระราหูในเลข8จะช่วยให้คนวันอังคารมีเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงในการทำธุรกิจที่แพรวมากจ้ะแต่ถ้าหนูไปลงท้ายด้วยเลข7ยายขอให้หนูอดทนให้มากเป็นพิเศษเพราะมันคือความเหนื่อยที่ซ้อนความเหนื่อยแต่ผลลัพธ์ที่ได้ตอนปลายทางนั้นมันคุ้มค่าระดับมหาเศรษฐีที่ดินเลยละจ้ะทีนี้มาดูคนวันพุธบ้างนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนพลังของหนูคือสติปัญญาและการเจรจาจ้ะถ้าเลขท้ายบัตรประชาชนของหนูเป็นเลข4หรือเลข2นี่คือคู่การค้าที่ยิ่งใหญ่จ้ะหนูจะรวยจากการเป็นนายหน้าการขายหรือการสื่อสารทุกรูปแบบจ้ะตัวคูณของหนูคือข้อมูลยิ่งหนูรู้ลึกรู้จริงหนูยิ่งรวยแต่ถ้าหนูไปมีเลขท้ายเป็นเลข3หนูต้องระวังเรื่องการมีปากเสียงกับหุ้นส่วนหรือคนใกล้ชิดที่จะเสียทรัพย์นะลูกนะลูกหลานที่เกิดวันพฤหัสบดีพลังของหนูคือปัญญาและศีลธรรมจ้ะถ้าเลขท้ายบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข5หรือเลข1นี่คือดวงนารีหรือผู้ใหญ่อุปถัมภ์จ้ะตัวคูณของหนูคือความน่าเชื่อถือหนูห้ามเสียสัตว์เด็ดขาดเพราะถ้าคนเชื่อถือหนูเมื่อไหร่เงินจะไหลมาหาหนูเองโดยไม่ต้องไปวิ่งรบรากับใครเลยจ้ะแต่ถ้าไปลงท้ายด้วยเลข8หนูอาจจะรู้สึกขัดแย้งตัวเองบ่อยๆระหว่างความถูกต้องกับความถูกใจให้ยึดความถูกต้องไว้แล้วความรวยจะยั่งยืนจ้ะสำหรับลูกหลานที่เกิดวันศุกร์พลังของหนูคือความสุขและโภคทรัพย์จ้ะถ้าเลขท้ายบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข6หรือเลข3ยายบอกเลยว่าเสน่ห์แรงพารวยจ้ะหนูเหมาะกับธุรกิจสวยงามหรืองานรื่นรมทุกประเภทจ้ะตัวคูณของหนูคือความคิดสร้างสรรค์อย่าทำอะไรที่มันน่าเบื่อเพราะถ้าหนูเบื่อเมื่อไหร่พลังงานเงินจะหยุดเดินทันทีจ้ะ
สุดท้ายคือลูกหลานที่เกิดวันเสาร์พลังของหนูคือความอดทนและยิ่งใหญ่จ้ะถ้าเลขท้ายบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 7 หรือเลข 0 นี่คือดวงมหาเศรษฐีจากวิกฤตจ้ะหนูมักจะรวยในยามที่คนอื่นแย่หรือรวยจากการแก้ปัญหาที่ไม่มีใครทำได้จ้ะตัวคูณของหนูคือเวลายิ่งเวลาผ่านไปหนูจะยิ่งแกร่งและรวยขึ้นเรื่อยๆจ้ะกุศโลบายที่ยายอยากฝากไว้ในตอนนี้คือการเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างวันเกิดกับตัวเลขนะลูกมันเหมือนการรู้ว่าเรามีอาวุธชนิดไหนอยู่ในมือนะลูกถ้าอาวุธกับคนถือมันส่งเสริมกันการรบในสมรภูมิเศรษฐกิจของหนูก็จะชนะได้ง่ายขึ้นจ้ะแต่หนูรู้ไหมว่าต่อให้มีอาวุธดีมีคนถือที่เก่งแต่ถ้าหนูเดินผิดทิศผิดทางโชคลาภมันก็อาจจะสวนทางกับหนูได้จ้ะซึ่งรหัสลับเรื่องทิศทางและแม่เหล็กดึงดูดทรัพย์นั้นยายจะคลี่คลายให้ฟังในตอนต่อไปจ้ะ ทิศทางแห่งโชคและแม่เหล็กดึงดูดเงินล้านในกระเป๋า ทีนี้เรามาดูวิธีการกวักเงินให้เข้ามาจริงๆกันบ้างดีกว่า โบราณท่านว่าห่วงจุ้ยตัวบุคคลคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะลูกนะ วันนี้ยายจะบอกรหัสลับว่าเลขท้ายบัตรประชาชนของแต่ละคนเนี่ยมีทิศทางโชคลาภอยู่ที่ไหนและควรพกอะไรติดตัวเพื่อเป็นแม่เหล็กดึงดูดทรัพย์ให้วิ่งเข้าหาเหมือนน้ำป่าไหลหลากเริ่มจากคนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลข1และเลข7นะจ๊ะทิศทางรวยของหนูคือทิศเหนือและทิศตะวันออกจ้ะเวลาหนูจะไปเจรจาธุรกิจหรือนั่งทำงานถ้าหันหน้าไปทางทิศนี้ได้จะดีมากพลังงานไฟจะได้รับการเกื้อหนุนให้รุ่งโรจน์ส่วนแม่เหล็กดึงดูดทรัพย์ที่หนูควรพกติดตัวคือเครื่องประดับที่มีความแวววาวหรือสีทองจ้ะเพื่อเสริมความสง่างามและอำนาจในการสั่งการเงินทองส่วนคนเลข2และเลข6ทิศทางมหาเสน่ห์พารวยของหนูคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือจ้ะนี่คือทิศแห่งผู้อุปถัมภ์เวลาหนูจะนัดปิดดีลสำคัญลองหันหาทิศนี้ดูนะจ๊ะส่วนแม่เหล็กดึงดูดทรัพย์ของหนูคือของที่มีกลิ่นหอมจ้ะไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมหรือถุงหอมที่มีกลิ่นอ่อนๆพลังแห่งกลิ่นจะช่วยปรับคลื่นพลังงานรอบตัวหนูให้ดึงดูดแต่คนใจดีมีเมตตามามอบโชคลาภให้นะจ๊ะลูกหลานที่มีเลขท้ายเป็นเลข3และเลข8ทิศทางแห่งชัยชนะของหนูคือทิศใต้และทิศตะวันออกเฉียงเหนือจ้ะนี่คือทิศแห่งความสำเร็จที่ได้มาด้วยความว่องไวแม่เหล็กดึงดูดทรัพย์ของหนูยายแนะนำให้พกของที่มีสีแดงหรือสีม่วงติดตัวไว้เสมอจ้ะอาจจะเป็นกระเป๋าสตางค์หรือเครื่องประดับชิ้นเล็กๆก็ได้สีเหล่านี้จะไปกระตุ้นพลังนักล่าในตัวหนูให้มองเห็นโอกาสทางการเงินในที่ที่คนอื่นมองไม่เห็นจ้ะสำหรับคนเลข4และเลข5ทิศแห่งปัญญาและรายได้ที่มั่นคงของหนูคือทิศตะวันออกและทิศใต้จ้ะพลังของดาวพุธและดาวพฤหัสจะทำงานได้ดีที่สุดในทิศทางเหล่านี้แม่เหล็กดึงดูดทรัพย์ที่หนูควรมีคือสมุดบันทึกหรือปากกาดีๆสักด้ามจ้ะโบราณท่านว่าคนกลุ่มนี้รวยเพราะปลายปากกาและการวางแผนยิ่งหนูจดบันทึกไอเดียหรือรายรับรายจ่ายพลังงานเงินจะไหลเวียนได้คล่องตัวขึ้นอย่างน่าประหลาดใจขยับมาที่คนเลข9และเลข0ทิศทางรวยของหนูคือทิศตะวันตกจ้ะนี่คือทิศแห่งสิ่งที่มองไม่เห็นและนวัตกรรมใหม่ๆจ้ะแม่เหล็กดึงดูดทรัพย์ของหนูคือของที่มีลักษณะเป็นทรงกลมจ้ะหรือของที่มีความเป็นสากลล้ำสมัยพลังของหนูจะทำงานร่วมกับพลังจักรวาลได้ดีที่สุดเมื่อหนูมีสิ่งของที่เป็นตัวแทนของความไม่มีที่สิ้นสุดติดตัวไว้จ้ะแต่ลูกหลานเอ้ยยายอยากจะบอกกุศโลบายที่ลึกซึ้งกว่านั้นนะจ๊ะแม่เหล็กดึงดูดทรัพย์ที่ทรงพลังที่สุดไม่ได้อยู่ที่ของนอกกายหรอกจ้ะแต่อยู่ที่ความสะอาดและความเป็นระเบียบจ้ะพลังงานเงินทองเขาชอบที่ว่างและที่สะอาดนะลูกนะหนูเคยสังเกตไหมว่าทำไมบ้านมหาเศรษฐีถึงดูโล่งและสะอาดอยู่เสมอนั่นเป็นเพราะเขาเปิดทางให้โชคลาภไหลเวียนได้สะดวกนั่นเอง
คนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขไหนก็ตามถ้าปล่อยให้ที่อยู่อาศัยหรือที่ทำงานรกสกปรกมีฝุ่นเกาะเกลอะขระพลังงานของตัวเลขจะถดถอยทันทีจ้ะต่อให้มีเลขคู่มิตรดีแค่ไหนก็ช่วยไม่ได้จ้ะเพราะฝุ่นและสิ่งสกปรกมันคือพลังงานด้านลบที่จะมาอุดตันรหัสทรัพย์ของหนูดังนั้นรหัสลับในการกระตุ้นโชคลาภที่ง่ายที่สุดคือการทำความสะอาดพื้นที่รอบตัวให้หมดจดอยู่เสมอจ้ะยายจะบอกให้ว่ายิ่งพื้นที่ไหนสะอาดมีอากาศถ่ายเทสะดวกและมีกลิ่นที่สดชื่นพื้นที่นั่นแหละจ้ะจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดทรัพย์ที่แรงที่สุดใครเดินเข้าหาหนูก็จะรู้สึกถึงพลังงานบวกและอยากจะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ซึ่งการเตรียมพื้นที่ให้พร้อมรับโชคนั้นมันมีรายละเอียดที่น่าสนใจเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องการล้างอาถรรพ์พื้นที่ที่จะช่วยเปลี่ยนจากดวงที่ติดขัดให้กลายเป็นดวงมหาเศรษฐีได้ในพริบตาเลยจ้ะซึ่งเรื่องนี้ยายจะขยี้ให้ฟังอย่างละเอียดในตอนต่อไปจ้ะ การล้างอาถรรพ์รหัสติดขัดและวิถีแห่งเศรษฐีใหม่ที่ปลายนิ้วคราวนี้ยายจะพูดถึงเรื่องที่หลายคนรอคอยนั่นคือการแก้เคล็ดและล้างอาถรรพ์สำหรับคนที่มีรหัสตัวเลขติดขัดหรือรู้สึกว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ไม่ขึ้นเงินทองหามาได้ก็มีเหตุให้ต้องจ่ายออกไปแบบไร้สาระยายจะบอกให้ว่าบางครั้งมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขอย่างเดียวหรอกนะแต่มันอยู่ที่พลังงานตกค้างในบ้านหรือที่ทำงานของหนูต่างหากจ้ะลูกในตำราโบราณท่านว่าบ้านไหนที่มีฝุ่นสะสมตามซอกมุมหรือมีหยักใยขึ้นตามเพดานนั่นคือสัญลักษณ์ของการกักขังโชคลาภจ้ะโดยเฉพาะคนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลข7หรือเลข0เนี่ยยายขอเตือนเป็นพิเศษเลยนะลูกเพราะดวงของหนูไวต่อพลังงานที่นิ่งและเน่าเสียมากถ้าบ้านรกเมื่อไหร่เงินหนูจะตันทันทียายจึงอยากแนะนำให้หนูใส่ใจเรื่องความสะอาดเป็นอันดับหนึ่งกุศโลบายสำคัญคือการเคลียร์ทางเดินของเงินจ้ะเริ่มจากการขจัดฝุ่นและสิ่งสกปรกที่มองไม่เห็นให้หมดไปยายรู้ว่ายุคนี้ลูกหลานงานยุ่งกันมากแต่เชื่อไหมว่าเทคโนโลยีสมัยนี้เขามีตัวช่วยที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะลูกนะอย่างเครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่มีแรงดูดสูงเนี่ยยายว่ามันเป็นเครื่องมือมงคลของยุคนี้เลยล่ะเพราะมันช่วยให้เรากำจัดเศษผงและพลังงานด้านลบออกจากทุกซอกมุมได้โดยไม่เหนื่อยแรงยิ่งพื้นที่สะอาดและโล่งเท่าไหร่พลังมงคลจากรหัสตัวเลขของหนูจะยิ่งแสดงผลได้ชัดเจนขึ้นเท่านั้นนอกจากเรื่องฝุ่นแล้วกลิ่นก็สำคัญมากนะลูกนะบ้านที่เป็นเศรษฐีเขาจะมีกลิ่นที่สดชื่นเสมอยายแนะนำให้ลองหาผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นที่มีกลิ่นหอมของดอกไม้ไทยๆหรือกลิ่นที่มีความสดชื่นมาใช้ดูนะจ๊ะกลิ่นหอมเหล่านี้จะช่วยปรับคลื่นสมองของหนูให้มีความสุขพอหนูมีความสุขใจหนูก็จะสว่างพอใจสว่างหนูก็จะเห็นโอกาสในการทำมาหากินได้แม่นยำขึ้นนี่แหละคือการล้างอาถรรพ์พื้นที่แบบง่ายๆแต่ได้ผลแรงที่สุดและยายขอฝากไว้อีกอย่างนะลูกสำหรับใครที่มีสัตว์เลี้ยงในบ้านยายเข้าใจว่าเราก็รักเขาเหมือนลูกเหมือนหลานแต่กลิ่นอับหรือขนของเขาก็เป็นแหล่งสะสมพลังงานนิ่งได้เหมือนกันนะจ๊ะการใช้เครื่องดูดฝุ่นที่เก็บกวาดขนสัตว์ได้เกลี้ยงเกลาหรือการใช้น้ำหอมดับกลิ่นที่ไม่เป็นอันตรายต่อพวกเขาจะช่วยให้พลังงานในบ้านของหนูไหลเวียนได้คล่องตัวขึ้นไม่ติดขัดเรื่องโชคลาภจ้ะลูกหลานจ๋าถ้าใครฟังยายมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ยายขอฝากให้หนูช่วยกันคอมเมนต์บอกเลขท้ายบัตรประชาชนของตัวเองไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะจ๊ะหรืออย่าเล่าเรื่องราวความโชคดีที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเลขของหนูก็ได้ยายชอบอ่านจ้ะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องโบราณว่าไว้ของยายมะลิไว้ด้วยนะลูกนะเพื่อที่หนูจะได้ไม่พลาดรหัสลับเด็ดๆที่ยายจะมาเล่าให้ฟังอีกในโอกาสหน้าการแบ่งปันเรื่องราวดีๆก็เป็นการสร้างบุญสายธรรมทานอย่างหนึ่งนะลูกยิ่งแบ่งปันความรู้ไปหนูจะยิ่งได้รับปัญญาและโอกาสรวยกลับมาเสมอจ้ะรหัสลับดวงเศรษฐีของหนูมันอยู่ใกล้เอื้อมนะลูกแค่ปรับใจให้สว่างปรับพื้นที่ให้สะอาดแล้วพลังของตัวเลขจะนำพาหนูไปสู่ความมั่งคั่งเองและที่สำคัญที่สุดนะลูกนะการมีเครื่องมือดีๆในการดูแลบ้านไม่ว่าจะเป็นที่นอนนุ่มๆที่ทำให้หนูหลับลึกเพื่อตื่นมาหาเงินได้อย่างสดชื่น
หรือเครื่องมือทำความสะอาดที่ประหยัดแรง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ของใช้แต่มันคือการลงทุนในคุณภาพชีวิตที่จะส่งผลต่อดวงชะตาของหนูโดยตรงเลยละจ้ะเอาละลูกหลานเอ๋ยก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้ยายยังมีรหัสลับสุดท้ายที่จะสรุปทุกสิ่งทุกอย่างเข้าด้วยกันเป็นรหัสที่เหนือกว่าตัวเลขเหนือกว่าดวงดาวและเหนือกว่าคำพยากรณ์ใดๆซึ่งถ้าหนูเข้าใจรหัสนี้เพียงตัวเดียวหนูจะสามารถเปลี่ยนชีวิตจากคนธรรมดาให้กลายเป็นมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ได้อย่างยั่งยืนชั่วนิรันดร์รหัสลับสุดท้ายแห่งใจและบทสรุปของมหาเศรษฐีผู้ยั่งยืนเดินทางมาถึงบทสุดท้ายกันแล้วนะจ๊ะยายมะลิคนนี้ภูมิใจในตัวพวกหนูทุกคนมากที่ตั้งใจฟังกันมาจนจบตั้งแต่เราถอดรหัสเลข1ถึงเลข0มาจนถึงการจับคู่มิตรคู่ศัตรูและการปรับพลังงานรอบตัวแต่หนูรู้ไหมว่าทั้งหมดที่ยายเล่ามานั้นมันคือแผนที่จ้ะแต่มันไม่ใช่จุดหมายรหัสลับสุดท้ายที่ยายจะมอบให้ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของช่องโบราณว่าไว้และเป็นเคล็ดลับที่มหาเศรษฐีตัวจริงเขาใช้กันมาทุกยุคทุกสมัยคือรหัสแห่งกรรมปัจจุบันจ้ะตัวเลขท้ายบัตรประชาชนมันคือทุนเดิมที่หนูได้มาแต่อนาคตจะรวยหรือจะจนมันอยู่ที่การลงมือทำของหนูในวันนี้วันที่หนูยังมีลมหายใจและมีโอกาสได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆยายอยากจะสรุปให้หนูฟังว่าเลขท้ายบัตรประชาชนคือนิสัยและจังหวะชีวิตถ้าหนูมีเลข1จงเป็นผู้นำที่เมตตาถ้าหนูมีเลข2จงเป็นนักเจรจาที่ซื่อสัตย์ถ้าหนูมีเลข3จงเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ถ้าหนูมีเลข4จงเป็นนักคิดที่รอบคอบถ้าหนูมีเลข5จงเป็นปราชญ์ที่แบ่งปันถ้าหนูมีเลข6จงเป็นผู้สร้างความสุขถ้าหนูมีเลข7จงเป็นผู้มีความเพียรที่อดทนถ้าหนูมีเลข8จงเป็นมหาเศรษฐีที่ใจกว้างถ้าหนูมีเลข9จงเป็นสะพานบุญที่กตัญญูและถ้าหนูมีเลข0จงเป็นนักปฏิวัติที่เปี่ยมไปด้วยสติรหัสลับดวงเศรษฐีจะไม่มีวันทำงานได้เลยถ้าหนูขาดสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อมั่นในตัวเองจ้ะตัวเลขเป็นเพียงตัวช่วยเสริมกำลังใจแต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาจากใจที่กล้าหาญและมือที่ขยันหมั่นเพียรยายอยากให้หนูใช้ความรู้เรื่องตัวเลขนี้เป็นแนวทางในการปรับปรุงตัวเองนะลูกนะอะไรที่เป็นจุดอ่อนก็ให้อุดเสียอะไรที่เป็นจุดแข็งก็ให้ส่งเสริมขึ้นไปท้ายที่สุดนี้ยายขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกรวมไปถึงพลังมงคลจากตัวเลขรหัสชีวิตของพวกหนูทุกคนจงช่วยอำนวยอวยพรให้ลูกหลานของยายมะลิทุกคนมีดวงตาที่เห็นธรรมมีสติปัญญาที่แหลมคมเห็นทางรวยตรงไหนก็ขอให้สำเร็จตรงนั้นให้เงินทองไหลมาเทมาดั่งน้ำหลากให้สุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนและขอให้เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญที่รู้จักแบ่งปันความสุขให้แก่ผู้อื่นสืบไปนะลูกนะจำไว้นะจ๊ะเลขดีแค่ไหนก็ไม่เท่าใจที่เป็นสุขและมือที่ลงมือทำวันนี้ยายมะลิขอลาไปพักผ่อนก่อนนะลูกหลานเอ๋ยมีอะไรก็แวะมาทักทายมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้เสมอยายจะคอยเป็นกำลังใจให้พวกหนูทุกคนเดินไปถึงเส้นทางมหาเศรษฐีที่ตั้งใจไว้ขอให้โชคดีมีความสุขและรวยๆกันทุกคนนะจ๊ะลูกหลานสวัสดีจ้า